예, 오늘 성경 말씀 마태복음 2장 1절부터 12절 말씀까지 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในพระคัมภ์มัทธิวนะครับบทที่2ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่12ครับพระคัมภ์มัทธิวบทที่2ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่12พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรดภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่ากุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหนเราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้นเราจึงมาหวังจะนมัสการท่านครั้นกษัตริย์เฮโรดได้ยินดังนั้นแล้วก็วุ่นวายพระทัยทั้งชาวกรุงเยรูซาเล็มก็พลอยวุ่นวายใจไปด้วยแล้วท่านให้ประชุมบรรดามหาปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์ของประชาชนตัดถามเขาว่าผู้เป็นพระคริสต์นั้นจะบังเกิดแห่งใดเขาทูลว่าที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียเพราะว่าผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ดังนี้ว่าบ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดียจะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุดในสายตาของบรรดาผู้ครองแผ่นดินยูเดียก็หามิได้เพราะว่าเจ้านายคนหนึ่งจะออกมาจากท่านผู้ซึ่งจะครอบครองอิสราเอลชนชาติของเราแล้วเฮโรดจึงเชิญพวกโหราจารย์เข้ามาเป็นการลับถามเขาได้ความท่วนถี่ถึงเวลาที่ดาวนั้นได้ปรากฏขึ้นแล้วท่านได้ให้พวกโหราจารย์ไปยังบ้านเบธเลเฮมสั่งว่าจงไปค้นหากุมารนั้นเถิดเมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งแก่เราเพื่อเราจะได้ไปนมัสการท่านด้วยโหราจารย์เหล่านั้นจึงไปตามรับสั่งและดาวซึ่งเขาได้เห็นเมื่อปรากฏขึ้นนั้นก็ได้นำหน้าเขาไปจนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ที่กุมารอยู่นั้นเมื่อพวกโหราจารย์ได้เห็นดาวนั้นแล้วก็มีความยินดียิ่งนักครั้นเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารีมารดาจึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้นแล้วเปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขาออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการคือทองคำกำยานและหมดยอบแล้วพวกโหราจารย์ได้ยินคำเตือนในความฝันมิให้กลับไปเฝ้าเฮโรดเขาจึงกลับไปยังเมืองของตนทางอื่น예, 제가 목요일 날 수원풍에 갔습니다. วันพฤหัสครับผมได้ไปที่สวนผึ้ง 사실 수원풍은 자주 갔던 곳 중에 하나인데 จริงๆแล้วสวนผึ้งเนี่ยเป็นสถานที่ที่ผมก็ไปบ่อยๆครับ 나차물이라는 짱어에 있는 곳입니다. ก็จะเป็นที่อยู่ตรงจังหวัดราชบุรี 이제 그곳에 이제 몇 번 갔지만 ถึงแม้ว่าผมจะไปที่นั่นหลายครั้ง 이번에 이제 거기 숫자이라는 그 자매님이 거기에 있습니다. ก็ที่นั่นเนี่ยจะมีซิสเตอร์ที่ชื่อว่าสุดใจนะครับ 오래 전에 이제 구원받았다는 얘기는 들었는데 ผมเคยได้ยินว่าเขาเนี่ยได้รับการชำระบาปเมื่อนานมาแล้ว 직접 제가 뭐 만나서 얘기해 본 적은 없었습니다. แต่ว่าผมไม่เคยไปคุยกับเขาด้วยตัวผมเอง 원래 이제 미얀마에 살았 사람인데 จริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่เคยอาศัยอยู่ที่ประเทศพม่ามาก่อนครับ 차오 깔리앙입니다. เป็นชาวกะเหรี่ยงครับ 지금 이제 나이는 이제 53살이라고 하는데 ก็ตอนนี้ก็จะประมาณ 53 ครับ 그렇게 늙고 뭐 할머니 같은 그런 분은 아닌데 คือไม่ใช่ว่าจะอายุเยอะหรือดูเป็นคุณยาย 근데 이제 18살 때 이제 이쪽 수원풍에 처음 왔다고 하더라고요. ก็เขาเนี่ยก็ตอนอายุ18เนี่ยเขาได้มาที่สวนผึ้งเป็นครั้งแรกครับ 그 이제 거기 나차부리가 이제 미얀마하고 이제 경계를 이루는 산이 많은데 ก็เพราะว่าที่จังหวัดราชบุรีครับมันจะมีเป็นชายแดนที่เป็นภูเขาที่ติดกับชายแดนพม่าเยอะครับ 그 자기 고향에서 이제 수원풍 있는 그 산을 넘어가면 이제 그 자기 고향이래요. ก็คือถ้าข้ามจากสวนผึ้งข้ามภูเขาไปก็จะเป็นบ้านเกิดของเขาจะอยู่ตรงนั้นครับ 좀 상상이 안 가는데 จริงๆก็จินตนาการไม่ออกเท่าไหร่ครับ 18살 때 그 걸어서 이렇게 이 수원풍에 오면 3일 걸린대요. เขาบอกว่าตอนอายุ18เนี่ยพอเดินมาถึงสวนผึ้งเนี่ยใช้เวลา3วัน 여기 18살 먹은 자매들 여기 처녀들이 있는데 ก็ตอนนี้ก็มีซิสเตอร์ที่อายุ18นะครับ 걸어서 3일
산속을 걸어가라면 걸어올 사람 몇 명 있을지 모르겠는데. ก็จะมีใครสักให้สัก3 วันให้ไปเดินอยู่ในป่าอย่างนี้จะมีใครเดินไปไหวก็ไม่รู้ว่าจะมีสักกี่คน 하여튼 수원풍에 그렇게 거기 친척들도 있고 또 태국이 어떤지 보고 싶어서 왔다가 이제 또 걸어서 3일 가야 되는 거죠. ก็เขาก็มีญาติอยู่ที่สวนพึ่งด้วยแล้วก็อยากที่มาที่ไทยเขาก็เลยเดินมา3 วันมาที่สวนพึ่งแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่แล้วจะต้องกลับไปก็ต้องเดินอีก3 วันครับ 그래서 이제 한 1년에 한두 번씩 이제 왔다 갔다 이렇게 그 수원풍을 했대요. เขาก็ใน1 ปีเนี่ยก็จะมาไปกลับที่สวนพึ่งแบบนี้ประมาณครั้งหรือ2 ครั้งครับ 근데 한 10, 거의 뭐 한 10년 10년 전인 것 같은데. แล้วก็น่าจะประมาณ10 ปีที่แล้วครับ 자, 하여튼 거기 이제 여기 그 숫자의 자매님 딸 여기 낭리안 링컨 캠이 있는데 ก็ก่อนหน้านี้ครับก็จะมีลูกสาวของเป็นซิสเตอร์สุดใจเนี่ยก็คือชื่อว่าเข็ม 여기 링컨 학교 우리 링컨 학교 학생입니다. ก็จะเป็นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมลิงคอล์นที่นี่ครับ 그러니까 이제 그 캠 아빠를 만나서 이제 결혼을 하면서 이제 그 수원풍에 정착을 한 거죠. ก็ได้แต่งงานกับคุณพ่อของเข็มแล้วก็สุดท้ายก็เลยได้ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่สวนพึ่งครับ 그러니까 벌써 한 17년 전 정도, 18년 정도 전에 이제 결혼을 해서 이제 태국에 이제 정착을 한 겁니다. ก็คือสักประมาณ17 หรือ 18 ปีก่อนหน้านี้ที่ได้แต่งงานแล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยครับ 근데 캠이 이제 태어나가지고 한 9개월 정도 됐을 때 ก็ตอนที่เข็มเกิดมาแล้วประมาณ2 เดือนครับ 이제 그 아빠가 남편이 너무 술 먹고 막 그렇게 생활력이 없고 어려워가지고 ก็สามีเนี่ยก็ดื่มเหล้าเยอะด้วยแล้วก็มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตด้วย 이제 거의 이제 그때 이제 이혼을 하게 됐고 ตอนนั้นก็ได้หย่าร้างครับ 거의 이제 한 15년 넘게를 이제 혼자 살아온 거죠. ก็ใช้ชีวิตคนเดียวมาสักประมาณก็เกือบ15 ปีครับ 그래서 하여튼 그렇게 혼자 어렵게 이제 살다가 เขาก็ใช้ชีวิตที่ยากลำบากมาคนเดียว 한 10년 전에 이제 구원을 받고 ก่อนหน้านี้เมื่อ10 ปีก่อนหน้านี้ก็ได้รับการชำระบาป 이제 그때 있는 이제 사실 이제 그 송크란이면은 한 번씩 그 고향에 가는 거죠. ก็พอตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะกลับไปที่บ้านเกิด 그래서 갈 때도 어떻게 가겠습니까? ตอนไปจะไปยังไงครับ 걸어서 걸어가는 가예요. ก็เดินไปเหมือนเดิม 3일 걸어서 갔다가 송크란 고향이 이제 그 미얀마니까 이제 거기서 이 송크란 지나고 이제 오고 ก็เดินไป3 วันไปถึงที่พม่าพอจบช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็กลับมา 송크란 때 그 미얀마 고향에 갔는데 แล้วก็ระหว่างช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะไปที่บ้านเกิดที่พม่า 거기서 이제 복음을 듣고 แล้วได้ฟังข่าวประเสริฐ 이제 구원을 받은 거죠. แล้วก็ได้รับการชำระบาปครับ 그래서 벌써 한 10년이 지난 거죠. ก็เวลาก็ผ่านมาประมาณ10 ปีแล้วครับ 근데 뭐 이렇게 교회하고 연결이 안 되니까 แต่เพราะว่าไม่ได้เชื่อมต่อกับที่โบสถ์ 어렵게 이제 살으셨습니다. ก็เลยใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่ตอนนี้ครับ 제 기억에는 한 5년 전에 이제 한국에 박준규 목사님이 와서 그 라차부리 수원풍에 가서 집회를 한번 한 적이 있는데 ก็จากความทรงจำของผมครับเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วก็มีอาจารย์พักชุนกิวจากประเทศเกาหลีเนี่ยมาแล้วก็ได้ไปสอนพระคำที่สวนพึ่ง 이제 그 동네에 가서 자고 거기 동네 사람들한테 이제 복음을 전한 적도 있고요. ก็เคยไปนอนอยู่ที่แถวละแวกนั้นแล้วก็ได้ไปสอนพระคำให้กับคนที่อยู่ในแถบนั้นครับ 그 후에 이제 신민 목사하고 야이하고 가서 이제 그 동네에 가서 복음을 전한 적이 있대요. แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีบาร์เดใหญ่แล้วก็อาจารย์ซินมินที่ไปที่นั่นแล้วก็ได้ไปสอนพระค 하여튼 그런 이제 자매님인데 ำก็จะเป็นซิสเตอร์แบบที่อยู่กับเป็นแบบนี้ครับ 거기 이제 자기 그 동네에 이제 땅을 이제 사놓은 게 있다고 거기다가 이제 예배당을 지어줬으면 해서 이제 저에게 한 모아서 봐달라고 해서 이제 제가 가게 된 겁니다. ก็ที่ผมได้ไปครั้งนี้ก็เพราะว่าซิสเตอร์ได้บอกว่ามีที่ดินที่ได้ซื้อเอาไว้แล้วก็อยากให้สร้าง
โบสถ์ขึ้นที่นั่น แล้วก็ขอให้ผมช่วยไปดูที่ผมก็เลยได้ไปครับ 근데 사실 제가 좀 이해가 좀 안 되는 것은 มีแต่จริงๆก็มีสิ่งที่ผมไม่เข้าใจ 진짜 뭐 부자도 아니고 จริงๆไม่ใช่คนที่ร่ำรวย 돈이 ครับ 많은 사람도 아닌데 ไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะ 그 땅을 진짜 어렵게 샀을 텐데 จริงๆน่าจะซื้อที่ดินนั้นด้วยความยากลำบากด้วย 이제 그 땅을 자기가 산 땅을 이제 교회 헌금해서 거기다가 교회를 지어달라는 거죠. ก็คืออยากถวายกับที่โบสถ์ด้วยที่ดินที่ตัวเองซื้อแล้วก็ขอให้สร้างโบสถ์ที่นั่นครับ 사실 저는 이제 그런 얘기를 한 달 전에 제가 듣기는 들었는데 จริงๆก่อนหน้านี้ผมได้ยินเรื่องนี้เนี่ยก็ประมาณ1 เดือนก่อนหน้านี้ครับ 뭐라고 할까요? 믿어지지 않는다고 할까요? คือจะว่ายังไงดีครับเหมือนผมแบบไม่ค่อยเชื่อ 진짜 그럴까? ผมคิดว่ามันจริงเหรอ 진짜 좋은 땅일까? มันจะเป็นที่ที่ดีไหม 막 그냥 산속 깊숙이 뭐 그냥 아무 가치 없는 땅 아니겠나? หรือว่ามันจะเป็นแบบที่ดินที่อยู่แบบป่าลึกๆเป็นที่ที่ดูไม่ค่อยมีคุณค่าอะไรเท่าไหร่หรือเปล่า 뭐 제 생각이죠. มันก็เป็นแค่ความคิดของผม 그래서 이제 제가 뭐 시간도 없고 그래서 못 가봤는데 คือผมก็ไม่ได้มีเวลาครับผมก็เลยไม่ได้ไป 이번에 이제 좀 시간이 있어가지고 이제 거기를 가게 된 겁니다. แต่ครั้งนี้ผมก็พอที่จะมีเวลาผมก็เลยได้ไปที่นั่น 자, ครับ 목요일 날은 거의 이제 밤 거의 7시 가까이 도착을 했기 때문에 ก็วันพฤหัสครับผมก็ไปถึงที่นั่นก็เกือบจะ3 ทุ่มแล้ว 쌈tum이 아니고 썸tum 2 ทุ่มครับไม่ใช่3 ทุ่ม 그 이제 그 동네 형제 자매들 또 몇 명 사람들이 한 7, 8명 모였는가요? ก็ตอนนั้นก็จะมีพวกบาร์เดอร์ซิสเตอร์ที่อยู่แถวนั้นก็จะประมาณ 7-8 คนครับได้มารวมตัวกัน 그래서 성경 공부를 하고 แล้วก็จะได้มาเรียนพระคัมภ์ด้วยกัน 그리고 또 거기는 특히 이제 목요일 날 가니까 춥더라고. แล้วพอวันพฤหัสที่ไปเนี่ยก็หนาวด้วยครับ 그래서 이제 운전을 해서 거기까지 가고 또 말씀 잘하니까 좀 피곤해가지고 ก็ขับรถไปถึงที่นั่นแล้วก็สอนพระคัมภ์เนี่ยก็รู้สึกเพลียแล้วครับ 그래서 빨리 이제 잤습니다. ผมก็เลยรีบเข้านอน 자는데도 얼마나 추운지요. ก็ตอนนอนก็รู้สึกหนาวมากเลยครับ 그래서 막 이불 두터운 이불 덮어도 추워요. ก็คือเอาผ้าห่มเนี่ยมาห่มอีก 그래도 추워요. ก็ยังหนาว 이해가 좀 안 가죠. เข้าใจไม่ได้ใช่ไหมครับ 방콕하고 멀리 떨어진 뭐 곳도 아닌데 มันไม่ใช่สถานที่ที่อยู่ห่างจากกรุงเทพมากเลย 진짜 막 차 안 밀리면 3시간 좀 넘으면 갈 수 있는 곳인데 จริงๆถ้าเกิดว่ารถไม่ติดครับก็ประมาณ 한 3 ชั่วโมง 3시간 반 정도 가면 갈 수 있는 อาจจะ 거예요. ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วครับ 방콕가 그렇게 멀리 떨어지지 않은 곳인데 거기는 산이 있기 때문에 ถึงแม้ว่าจะเป็นที่ที่ไม่ได้ห่างจากกรุงเทพมาก แต่เพราะว่ามันเป็นที่ที่มีภูเขาครับ 추워요. ก็เลยหนาว 하여튼 제가 이제 첫날은 그렇게 자고 ก็คืนแรกเนี่ยก็ไปนอนแบบนั้น 금요일 아침에 일어나 가지고 แล้ววันศุกร์ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมา 누구를 만날까 แล้วผมก็คิดว่าจะเจอใครดี 어떻게 시간을 보내지 แล้วจะใช้เวลายังไงดี 오전에는 이제 그 자매님이 우리 이제 교회를 지어달라고 하는 그 땅을 이제 보러 갔는데 อย่างช่วงเช้าเนี่ยก็จะไปดูที่ดินที่ซิสเตอร์ขอให้เราสร้างโบสถ์ให้ 바로 이제 그 집 옆인데 ก็จริงๆก็คืออยู่ข้างๆบ้านเลยครับ 큰 도로예요. 아니 그 동네에서는 아주 좋은 도로인데 ก็จะมีอยู่ติดกับถนนใหญ่ ซึ่งมันเป็นถนนที่ดีสำหรับหมู่บ้านนั้นเลยครับ 뭐 이제 여기 이제 이런 이제 지금 땅입니다. ก็จะเป็น 빨간 선 이렇게 그려놓은 데인데 ที่ดินตรงนี้ครับก็เห็นตรงขีดเส้นแดงก็จะเป็นที่ที่ชี้เข้าไปก็จะอยู่ตรงนั้นครับ 바로 이제 이제 그 이렇게 큰 길이죠. 그래 붙어 있는 땅이죠. ก็จะเป็นที่ดินที่อยู่ติดถนนที่ค่อนข้างจะใหญ่เลย 그리고 이제 그 밑에 사진에 보면은 제 옆에 이제 그게 이제 숫자의 자매입니다. ก็คือถ้าเกิดว่ามองลงไปรูปที่มีผมนั่งอยู่ข้างๆนี่นั่งอยู่ข้างๆผมก็จะเป็นซิสเตอร์สุดใจครับ 그리고 그 옆에는 예쁜 딸이 있죠. แล้วก็จะมีลูกสาวสวยใช่ไหมครับ 예쁜 딸이 이제 캠 자매인데 학생인데 ก็จะเป็นนักเรียนที่ชื่อว่าเข็มครับ 하여튼 이렇게 좋은 땅을 이거 헌금하겠다는 거죠. ก็คือที่ดินดีขนาดนี้ก็บอกว่าจะถวายให้กับที่โบสถ์ 자, 이
이렇게 저 빨간 선 옆에가 이제 그 썽한 능블랭인데 ก็ข้างๆเส้นขีดสีแดงอะนะครับก็จะเป็น2 ไร่ 1 แปลงนะครับที่ดิน 사실 물론 돈 많은 사람한테는 썽센밭이 안 큰 돈이 될 수 있지만 ก็คือสำหรับคนที่มีเงินเนี่ย200,000ก็อาจจะไม่ใช่เป็นเงินที่เยอะ 근데 제가 이제 이 숫자의 자매님한테 물어봤습니다. ผมก็เลยไปถามซิสเตอร์สุดใจค 돈을 รับ 어떻게 해서 벌었는가? ถามว่ารวบรวมเงินเก็บเงินแบบนี้มายังไง 산속에 가가지고 떡하고. 버섯을 캔대요. ก็คือเขาจะเข้าไปขุดเห็ดในป่ามาครับ 돈을 얼마나 많이 그걸로 돈을 얼마나 많이 벌겠어. ก็คือถ้าเกิดว่าด้วยสิ่งเนี้ยจะหาเงินได้ขนาดไหน 그리고 กันเชี 이제 ยวครับ 하여튼 시간 있으면 또 이제 산속에 가면 대나무 많잖아요. อย่างเข้าไปในป่าเนี่ยมันก็จะมีพวกไผ่เยอะ 그 대나무 연한 순 그거 이제 캐다가 이제 팔고. ก็คือจะไปเอาหน่อไม้อ่อนของต้นไผ่มาขาย 그렇게 저렇게 해서 번 돈인데 จริงๆเป็นเงินที่หามาด้วยวิธีแบบนี้ครับ 이거를 진짜 어렵게 해서 마련한 땅인데 จริงๆแล้วเป็นที่ดินที่ซื้อมาด้วยความยากลำบาก 이걸 헌금한다고 하니까 제가 믿어지지를 잘 않아요. แล้วเขาบอกว่าเขาจะถวายให้กับที่โบสถ์ผมเลยรู้สึกมันไม่น่าเชื่อเลยครับ 제가 이제 그래서 아이고 그런 좋은 땅은 거기다가 집을 더 크게 재가지고 거기서 살고 아니면 팔고 그러면 더 편안하게 살 텐데 ผมก็ได้บอกว่าถ้าที่ดินที่ดีแบบนี้ถ้าไปสร้างบ้านใหม่ที่ใหญ่กว่า หรือว่าเอาไปขายก็คงจะใช้ชีวิตที่สบายได้มากขึ้นนะ 그래서 나는 거기는 내가 양심상 너무 미안해가지고 거기다 예배당을 짓는 건 좀 불편하다고 ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจครับที่จะไปเอาที่ดินนั้นมาแล้วไปสร้างโบสถ์ที่นั่น 그 땅 말고 뭐 다른 땅 없느냐고 ผมบอกว่าไม่ถ้าไม่ใช่ที่นี้มีที่อื่นไหม 산 밑에 진짜 산 밑에 능라이가 있대요. เขาบอกว่ามีอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ใต้ภูเขาเลยอีก1 ไร่ 아, 우리는 차라리 거기가 좋겠다고 거기 차라리 헌금을 해서 거기다가 예배당을 짓면 안 되겠느냐고. ผมก็เลยถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นน่าจะดีกว่าเอาที่ดินตรงนั้นเนี่ยถวายแล้วก็เดี๋ยวไปสร้างโบสถ์ที่นั่นน่าจะดีกว่า 그래 나는 거기다가 하고 싶다고. ผมก็บอกผมอยากจะสร้างโบสถ์ที่ตรงนั้นมากกว่า 그러니까 그 자매님이 뭐라고 하냐면 และซิสเตอร์ก็พูดว่า 아, 거기는 안 된다고. เขาบอกว่าตรงนั้นไม่ได้ 이 동네에서 좀 너무 멀고 บอกว่าไกลจากหมู่ละแวกบ้านแถวนี้ 그리고 거기는 집도 없고 사람도 없어가지고 แล้วก็ตรงนั้นไม่ค่อยมีบ้านด้วย 아, 거기는 안 된다고. เขาบอกว่าตรงนั้นไม่ได้ 아, 그래도 나는 거기가 좋다고. แต่ผมก็บอกผมชอบที่นั่น 그래 이제 하여튼 가자고 해서 갔는데 ก็เลยเขาก็ชวนกันไปดูแล้วก็ไปดูครับ 하여튼 멀기는 멀더라고. แต่ไกลมันก็ไกลจริงๆครับ 4km 정도는 되는데 그 동네에서 จากหมู่บ้านในตัวหมู่บ้านครับก็ประมาณ4 กิโล 다 왔다 해가지고 거기서 내렸는데 แล้วพอเขาบอกว่ามาถึงแล้วแล้วพอลงไปดู 조금 걸어가면 된대요. ก็บอกว่าเดินเข้าไปนิดเดียวก็ได้ 그래서 차에서 내렸는데 ผมก็ลงจากรถไป 거기서 1km 가더라고. ก็คือเดินเข้าไปอีก1 กิโล 아 이거 나중에 거기서 나오려니까 힘들어가지고 แล้วพอตอนขาออกเนี่ยรู้สึกเหนื่อย YI 전사님한테 아 빨리 차를 운전해 일로 갖고 와라 그래서 타고 나왔어요. ผมก็เลยบอกให้ชอนโดไวๆช่วยไปขับรถเข้ามาแล้วก็ขับรถสุดท้ายก็คือขึ้นรถแล้วขับออกมาครับ 하여튼 제가 그렇게 이제 땅을 이렇게 보고 ผมก็ได้ไปดูที่ดินครับ 야 저녁에는 어디 갈까? แล้วก็ตอนเย็นผมก็คิดว่าตอนเย็นไปไหนดี 그러니까 그 마효아이하고 웬 형제가 뭐라고 하냐면 แล้วก็พอชอนโดไวๆแล้วก็บัตเตอร์แวนก็ได้พูดว่า 아 여기 뚜어무엉에 어제 왔던 할머니가 어제 저녁에 왔었는데 거기 가서 성경 공부하면 안 되냐? ก็มีในตัวเมืองเนี่ยก็มีคุณยายอยู่คนหนึ่งที่เมื่อวานเขาตอนเย็นเขาก็มาเนี่ยเราไปที่บ้านเขาแล้วไปเรียนพระคำดีไหม 나는 뚜어무엉 별로 안 좋아한다고. ผมก็บอกไม่ค่อยชอบตัวเมือง 어디 더 좀 어렵게 사는 곳, 좀 더 산속으로 들어가는 곳 그런 데 없느냐? ก็เลยถามว่าไม่มีที่ที่เขาใช้ชีวิตกันยากลำบากหน่อยเข้าไปในป่าลึกหน่อยแบบนี้หรอ 근데 거기는 자꾸 안 가려고 하더라. แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมไปกันครับ 아이 거기 가자고. ก็ชวนไปที่นั่นเรื่อย 그래서 하여튼 저녁에 그 동네에 더 거기서 한 40분 50분 차를 타고 이제
더 들어갔습니다. ผมก็จากตรงหมู่บ้านแถวนั้นก็เข้าไปอีกประมาณ 40-50 นาทีโดยรถยนต์ครับ 딱 도착했는데 พอไปถึง 막 비가 막 조금 전에 많이 와가지고 ฝนก็มันก็ก่อนหน้านี้มันก็ตกหนัก 막 มาก 비가 물이 막 길에 물에 차 있는 거예요. ก็ทางเนี่ยน้ำมันก็ท่วมขึ้นมาเต็มเลยครับ 그 이제 그 웬 형제님 그 친척 그 집이래요. ก็เป็นบ้านของญาติของบัตเตอร์แวน 딱 도착을 했는데 แล้วพอไปถึงครับ 그 집이 대나무로 지어진 집인데 เป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาจากไม้ไผ่ 막 비가 오면서 막 바람이 불으니까 แล้วพอฝนมันตกแล้วก็ลมมันพัด 그 잠자는 곳에 다 비가 쳐들어와 가지고 ตรงที่เขานอนนะครับก็น้ำมันก็กระเซ็นมันสาดเข้ามาหมดเลย 거기 앉을 자리가 젖어 있는 거예요. ก็คือที่จะนั่งก็คือเปียก 막 ไปหมด 올라가는 계단도 다 나무가 다 젖어 있고 ก็หรือว่าจะเป็นบันไดที่เดินขึ้นไปเป็นไม้ไผ่ก็เปียกทั้งหมด 야 여기서 매일 산다는 게 진짜 어려우고 힘들 텐데 การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทุกวันเนี่ยน่าจะยากลำบากมากๆเลย 야 화장실을 가보니까 뭐 화장실 같지 않은 거예요. พอไปที่ห้องน้ำคือสภาพมันไม่เหมือนเป็นห้องน้ำเลยครับ 제 아내가 그러는 거예요. ภรรยาของผมก็พูดแบบนี้ครับ 여기 잠자는 곳은 거의 뭐 계단 올라와고 거의 2층씩으로 해서 자는데 ก็อย่างถ้าเป็นที่นอนเนี่ยเหมือนเดินขึ้นบันไดมาแล้วก็จะอยู่ตรงเหมือนชั้นสอง 화장실은 저 이제 1층 밑쪽 땅 한쪽에 있는데 ก็อย่างห้องน้ำเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งอยู่อีกมุมหนึ่งของที่ดิน 밤에 오줌 마려우면 어떻게 가나 무서워서 못 가겠다. ก็พูดว่าตอนกลางคืนเนี่ยอยากไปเข้าห้องน้ำเนี่ยไปยังไงคงน่ากลัวไปไม่ไหว 하여튼 진짜 허름한 집이었습니다. คือค่อนข้างจะเป็นบ้านที่มันดูซอมซ่อครับ 자 이제 이런 이제 집에서 이제 제가 금요일 날 이제 성경 공부를 했는데 ก็อย่างวันศุกร์เนี่ยผมก็ได้ไปสอนพระคำที่บ้านแบบนี้ 제가 ค 이제 รับ 이 집에 이렇게 앉아가지고 ผมนั่งลงที่บ้านนี้ครับ 야 이 사람들한테 무슨 말씀을 전해야 되나 แล้วผมก็คิดว่าเราจะสอนพระคำอะไรดีกับพวกเขา 진짜 어떤 때는 너무 막막할 때가 있어요. มันก็มีหลาย ๆ ครั้งที่ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี 그래서 하여튼 이렇게 막 망설이다가 แล้วผมก็กำลังลังเลอยู่ 오늘 제가 읽었던 말씀이 생각이 났어요. แล้วผมก็นึกถึงพระคำที่วันนี้ผมได้อ่านครับ 제가 이렇게 그 자리에 이렇게 딱 앉아 있는데 ผมก็นั่งลงอยู่ที่ตรงนั้น 오늘 여기 우리가 읽은 말씀이 이제 야 너무 좋은 거예요. ผมก็รู้สึกว่าพระคำที่เราอ่านกันในวันนี้ครับก็น่าจะดี 가만히 제가 이제 그분들에게 말씀을 이제 전하기 시작했는데 แล้วผมก็ได้เริ่มสอนพระคำให้กับพวกเขา 사실 제가 태어난 곳은 이런 전기불도 없습니다. จริงๆผมก็พูดว่าจริง ๆ แล้วที่ผมเกิดเนี่ยมันไม่ได้มีไฟฟ้าแบบนี้ด้วยซ้ำ 저도 어렸을 때 이렇게 가난한 곳에서 태어났습니다. ผมเองก็เช่นเดียวกันตอนเด็กๆเนี่ยเกิดมาในที่ที่ยากจนมาก 사실 우리 집도 화장실 가려면 진짜 무서웠어요. ๆ จริง ๆ บ้านผมเองก็เช่นเดียวกันเวลาจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็น่ากลัวมากครับ 그래가지고 막 어떤 때는 저도 어렸을 때 오줌 마려우면 엄마 오줌 마라고 ถ้าเกิดว่าเวลาผมเองบางครั้งเนี่ยเวลาที่รู้สึกปวดปัสสาวะเนี่ยก็ต้องบอกแม่ผมปวดฉี่แบบนี้ 깨워서 엄마를 데리고 화장실을 간 적이 기억이 있어요. ก็ผมยังจำได้เลยครับว่าผมต้องไปปลุกแม่เพื่อที่จะให้แม่พาไปเข้าห้องน้ำ 어떤 때는 귀신 얘기를 어렸을 때 들은 적이 있으니까 แล้วก็เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยได้ยินเรื่องผี 막 가다가 화장실에 가다 귀신이 나와가지고 그런 말 하잖아요. ก็อย่างเราก็จะเคยได้ยินกันว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำจะมีผีออกมา 똥을 쌌는데 귀신이 나타나가지고 야 빨간 종이 줄래 뭐 흰 종이 줄까 อย่างบางทีเราก็เคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้ครับ ตอนที่เราไปถ่ายอุจจาระอยู่ที่ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีผีโผล่ออกมาแล้วถามว่าจะให้ฉันให้กระดาษขาวหรือกระดาษแดงดี 그런 말 들으면 막 무서워가지고 พอผมได้ยินเรื่องอะไรแบบนี้ผมรู้สึกกลัวครับ 화장실 가는 거 진짜 두려웠는데 แล้วก็กลัวที่จะต้องไปเข้าห้องน้ำ
나도 사실 진짜 이보다도 더 가난한 곳에 태어났습니다. จริงๆผมเนี่ยได้เกิดมาในที่ที่ยากจนยิ่งกว่านี้ 우리 ครับ 동네에는 그래도 우리 동네에는 가게도 없었어요. อย่างแถวละแวกบ้านผมเนี่ยก็ไม่มีร้านค้าด้วย 뭐 ซ้ 제 기억에 내 돈 가지고 뭐 과자를 사탕을 사 먹은 적이 없어요. ำคือจากความทรงจำแล้วผมไม่เคยเอาเงินของผมเนี่ยไปซื้อขนมหรือว่าลูกอมกินเลย 가끔 동네 엿장사가 오면 엿을 사 먹고 싶은데 อย่างบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีคนมาขายขนมที่เรียกว่าหยอดครับก็อยากที่จะซื้อ 그 돈이 없으니까 แต่พอไม่มีเงิน 그 떨어진 고무신 뭐 그런 것들 이제 갖다 주면 이제 엿 조금 주는데 ก็คือจะเอาพวกที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นรองเท้าที่มันเริ่มเสียอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอามาแลกเขาก็ถึงจะให้นิดหนึ่ง 그 엿이 그렇게 어렸을 때 맛있던 적이 있어요. ก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยครับตอนนั้น 저도 가만히 생각해 보니까 พอผมคิดดูดีๆแล้ว 나도 진짜 가난하게 어렵게 살았습니다. ผมก็ได้ใช้ชีวิตที่ยากจนแล้วก็ยากลำบากครับ 그 동네에 가보니까 옛날 제가 살았던 동네가 생각이 나는 거예요. พอไปที่ละแวกบ้านแถวนั้น ผมก็เลยได้นึกถึงบ้านที่ผมเคยใช้ชีวิตมา 진짜 저도 어렸을 때 가만히 생각해 보니까 พอผมได้คิดถึงตอนที่ผมเด็ก 뭐 놀 것 없으니까 ๆ เพราะว่าไม่มีอะไรจะเล่นครับ 구슬치기도 하고 뭐 딱지치기 하고 ก็เล่นพวกตักจีหรือปากระดาษหรือว่าพวกที่เป็นลูกข่างอย่างนี้ครับ 그런 거 하면은 흙하고 이제 흙에서 이제 흙장난을 하면서 그 장난하고 노는 거와 같죠. มันก็เหมือนเอาพวกดินอะไรมาปั้นเล่นกันอะไรแบบนี้ครับ 그러면 어떤 때는 겨울에 얼마나 추워요. หรืออย่างตอนฤดูหนาวเนี่ยมันก็หนาวมันก็หนาวมากครับ 그러면 코가 이만큼 나오잖아요. แล้วก็พวกแบบน้ำมูกก็จะไหลออกมา 그럼 어떻게 해요? ต้องทำยังไงครับ 이렇게 하면 แล้วก็สูดเข้าไป 이렇게 쑥 들어가잖아요. แล้วมันก็จะสูดเข้าไปได้ใช่ไหมครับ 그래도 계속 나오면 แล้วถ้าเกิดน้ำมูกไหลออกมา 이걸 이렇게 닦잖아요. แล้วก็จะเช็ดแบบนี้ 그럼 여기가 새카만 나나요. แล้วตรงเสื้อเนี่ยก็จะดำไปหมด 자, 제가 어렸을 때 놀았던 걸 생각해 보니까 แล้วพอผมคิดถึงการเล่นในสมัยเด็ก 진짜 가난하게 어렵게 아무 소망 없이 그런 곳에서 살았던 거죠. ๆ ก็คือได้ใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่มันยากลำบากยากจน แล้วก็เป็นที่ที่ดูไม่มีความหวัง 누가 봐도 진짜 아무런 소망하고 가치 없는 그런 볼품 없는 그런 사람입니다. คือไม่ว่าใครจะมองมาเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้มีค่าไม่ได้มีอะไรเลย 그런 나였는데 จริงๆแล้วเป็นผมที่เป็นแบบนั้นครับ 내가 지금 어떻게 이 자리에 서서 여러분에게 말씀을 전하겠습니까? แล้วผมเนี่ยตอนนี้จะมายืนอยู่ที่นี่แล้วก็สอนพระคำกับทุกคน 그곳에 있는 사람들도 어제 금요일 날 가서 우리 성경 공부했던 그곳에 있는 사람들도 อย่างคนที่เมื่อวันศุกร์เราได้ไปสอนพระค 진짜 아무런 소망이 없죠. ำที่นั่นเองก็ไม่ได้มีความหวังอะไร 그런 집에 이제 어저께 아까 본 사진에 집에 5명이 산다고 하더라고요. อย่างบ้านที่เมื่อกี้ทุกคนได้เห็นรูปอะครับก็บ้านนั้นเนี่ยก็อาศัยกันอยู่5 คน 뭐 이렇게 방을 칸막이 해가지고 방이 된 것도 아니고 ไม่ใช่ว่าจะเอาห้องมาหรือว่ามีผนังกั้นอะไรนะครับ 거기서 5명이 자려고 하면 어떤 때는 비가 많이 오면 잠자다가 비가 이렇게 들여쳐가지고 อย่างถ้าในห้องนั้นนอนกัน5 คนแล้วเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะสาดเข้ามา 잠을 제대로 못 잘 텐데 ก็คงนอนได้ไม่ได้หลับสบายอะไร 거기에 뭐 그 할머니만 있는 게 아니고 ไม่ได้มีแค่คุณยายอยู่ที่นั่นครับ 중학교 한 2학년 다닐 정도 되는 그런 여학생도 있고 ก็จะมีนักเรียนที่อยู่ประมาณมัธยมต้นม.2 อย่างนี้ครับ 고등학교 아니 뭐 청년 한 20살, 24살 먹은 그 청년도 있고 แล้วก็จะมีเป็นวัยรุ่นที่อายุประมาณ20ประมาณนี้ครับ 야 이렇게 이런 곳에 할머니하고 같이 사는지 ก็อยู่อาศัยที่นี่กับคุณยาย 어렵게 살고 있습니다. เขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากครับ 이런 분들한테 성경 얘기를 하면 성경을 정확히 이해할 수 있겠나?
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราสอนพระคำให้กับเขาเขาจะเข้าใจอย่างชัดเจนไหม 처음에는 무슨 말씀을 어떻게 전할까 ตอนแรกก็จะคิดว่าเอ๊ะเราจะสอนพระคำอะไรดี 망설였어요. ผมก็ลังเลมากเลยครับ 근데 아까 얘기한 것처럼 내가 진짜 나도 옛날에 아무 소망 없이 이런 곳에서 살았는데 ผมก็อย่างที่เมื่อกี้เหมือนที่ผมพูดครับ ก็ตอนที่ผมตอนเด็กๆเนี่ยก็ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีความหวังอะไร 내가 어떻게 지금 이 자리에 설 수 있었을까 แล้วตอนนี้ฉันมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง 그걸 이제 생각해 보니까 แล้วพอผมได้ลองคิดดูครับ 아 이분들도 마음에 예수님을 영접하고 하나님을 믿으면 พวกทุกคนเองก็เช่นเดียวกัน ก็คือถ้าเกิดว่าเขาได้รับพระเยซูเข้ามาแล้วก็ปฏิบัติพระเยซู 이분들도 진짜 하나님이 귀 쓰고 하나님을 섬길 수 있는 사람이 되겠구나 พระเจ้าก็จะใช้งานเขาอย่างมีค่าแล้วก็จะได้เป็นคนที่ได้ปฏิบัติพระเจ้า 그런 어떤 소망이 있어가지고 แล้วก็มีความหวังแบบ 이 นี้ 말씀을 제가 다시 생각해 보면서 ผมก็ได้คิดถึงพระคำนี้อีกครั้งหนึ่ง 말씀을 그날 전했습니다. แล้วผมก็สอนพระคำนี้ใน 자 วันนั้น 오늘 ครับ 이제 이 말씀을 한번 우리가 생각해 보면서 이제 하나님의 마음을 좀 생각할 수 있는 시간이 됐으면 좋겠습니다. วันนี้ผมก็อยากให้ทุกคนได้คิดถึงพระคำนี้มากขึ้น แล้วก็ได้คิดถึงจิตใจของพระเจ้าครับ 자 여기 첫 번째 누가 나옵니까? ในนี้ครับคนแรกที่ออกมาคือใครครับ 동방 박사들이 동쪽에서 별을 보고 어디까지 온 겁니까? ก็อย่างพวกโหราจารย์เหล่านี้ครับมาจากทิศตะวันออกเนี่ยมาจากตรงไหน 어디까지 온 거예요? เขามาถึงที่ไหนครับตอนนี้ 예루살렘. มาถึงที่เยรูซาเล็ม 제가 정확히 이 사람들 동쪽이 어디만큼 됐을지는 모르겠지만 ผมก็ไม่รู้ครับว่าที่เขามาจากตะวันออกเนี่ยมันอยู่ตรงประมาณไหน 별을 보고 예루살렘까지 왔다고 하는 거 보니까 แต่เขาบอกว่าเขาดูดาวตามดาวมาแล้วมาถึงที่เยรูซาเล็ม 옛날 2000년 전에 뭐 지금처럼 차가 있었던 것도 아니에요. ก่อนหน้านี้ 2,000 ปีครับเขาก็ไม่ได้มีรถเหมือนยุคปัจจุบัน 걸어서 뭘 보고 온 거예요? เขาก็คือเดินมาแล้วเขาตามมองเห็นอะไรแล้วตามมาครับ 별을 보고 온 거예요. ก็คือเขาดูตามดาวมา 아까 이제 그 숫자의 자매님이 미얀마에서 수원풍까지 걸어올 때 ก็เหมือนกับซิสเตอร์สุดใจที่เดินมาจากพม่ามาถึงสวนพึ่ง 산을 타고 이제 오는 건데 จริงๆก็คือต้องข้ามเขามาครับ 3일 걸린대요. เขาใช้เวลา3 วัน 걸어서 3일 동안 걸어서 이제 수원풍까지 온다는데 ใช้เวลา3 วันในการเดินมาถึงสวนพึ่ง 동방 박사들도 그러는 거죠. อย่างพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกก็เช่นเดียวกัน 걸어서 예루살렘까지 3일이 걸렸는지 일주일이 걸렸는지 뭐 한 달이 걸렸는지는 모르겠어요. ก็คือให้เดินมาเรื่อยๆจนถึงเยรูซาเล็มอาจจะใช้3 วัน1 อาทิตย์หรือว่า1 เดือน 저 예루살렘 왕궁에 가면 거기 예수님이 태어난다고? บอกว่าถ้าไปที่พระราชวังเยรูซาเล็มเนี่ยมีพระเยซูทรงกำเนิดเหรอ 예수님이 왕으로 태어나신대. พระเยซูเนี่ยได้กำเนิดมาเป็นกษัตริย์ 그 소문을 듣고 예루살렘까지 왔는데 ก็คือได้ยินข่าวลือนี้แล้วก็มาที่เยรูซาเล็มครับ 예루살렘은 조용한 거예요. แต่ว่าที่เยรูซาเล็มก็เงียบมากเลย 아니 왕이 태어났으면 막 사람들이 왕이 태어났다고 기뻐하고 막 잔치도 하고 막 웅성웅성 거릴 것 같은데 ก็ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วถ้ากษัตริย์เนี่ยได้กำเนิดเนี่ยก็ควรจะมีการจัดงานเลี้ยงหรือว่าผู้คนก็คือจะต้องพูดคุยกันได้ยินเสียงดังไปหมด 동방 박사들이 예루살렘에 가가지고 แต่พวกโหราจารย์ได้ไปที่เยรูซาเล็ม 여기 왕궁이 어딥니까? ถามว่าพระราชวังอยู่ทางไหน 예수님이 태어나는 곳이 어딥니까? ที่พระเยซูทรงกำเนิดอยู่ที่ไหน 예루살렘 사람들이 무슨 예수가 태어나? คนเยรูซาเล็มก็เลยพูดว่าเยซูอะไรใครเกิดตรงไหน 아무도 모르는 거예요. ก็คือไม่มีใครรู้เลยครับ 예수님이 태어났다는 것은 유대인의 왕으로 태어난다는 것은 모든 사람에게 기쁨이 될 건데 เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จริงๆถ้าเกิดว่าพระเยซูได้กำเนิดเป็นกษัตริย์ของคนยิวเนี่ยทุกคนก็ควรจะต้องยินดี 근데 왜 아무도 모를까? แต่ทำไมไม่มีใครรู้เลย 왕궁에 가서 헤롯 왕에게 물어봤는데도 ก็คือได้ไปที่พระราชวังแล้วไปถามกษัตริย์เฮโรดครับ 왕은 오히려 깜짝 놀랐어요. กษัตริย์เฮโรดก็ตกใจมา 아니 ก 내가 왕인데 ฉันเนี่ยเป็นกษัตริย์ 뭐 누가 왕으로 태어난다고? แล้วมีใครจะมาเกิดเป็นกษัตริย์หรอ 이런 일이 진짜 있었던 거야? มีเรื่องแบบนี้อยู่หรอ 더 막
화가 나고 아니면 막 마음에서 큰 갈등이 일어나 가지고 ก็คือโมโหมากแล้วในใจก็เริ่มรู้สึกเกิดความขัดแย้งขึ้น 이게 진짜 이런 소문이 사실이야? ข่าวลือนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ 대제사장과 서기관들을 불러 가지고 เขาก็เลยได้เรียกพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์มาครับ 야, 이런 소문이 있는데 이게 사실이야? มีข่าวลือแบบนี้นี่เรื่องจริงเหรอ 이 서기관들은 내가 옛날에 들었던 얘기 있는데 พวกธรรมาจารย์ก็เลยบอกว่าฉันเคยได้ยินเรื่องที่เล่ากันมา 아기 예수가 태어나면 유대인의 왕으로 태어난다는 얘기가 있는데 ว่ามีเรื่องเล่าว่าถ้าเกิดว่าพระเยซูทรงกำเนิดเนี่ยจะเป็นกษัตริย์ของพวกชาวยิว 예루살렘은 아닙니다. แต่ว่าไม่ใช่ที่เยรูซาเล็ม 베들레헴에서 태어난다고 그런 얘기는 들은 적이 있습니다. เคยได้ยินว่าจะทรงกำเนิดที่เบธเลเฮม 그러냐? ก็เลยถามเอาอย่างนั้นเหรอ 헤롯 왕도 이제 처음 그 사실을 알고 เฮโรดกษัตริย์เฮโรดเองก็รู้ความจริงนี้เป็นครั้งแรก 이 동방박사들한테 말해준 거지. แล้วก็ได้บอกกับพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกครับ 야, 예루살렘에서 왕이 태어난 게 아니야. ไม่ได้มีกษัตริย์เกิดขึ้นที่เยรูซาเล็ม 아니 왕은 내가 왕인데 여기서 다른 왕이 무슨 태어나냐? เพราะว่ากษัตริย์เนี่ยฉันเนี่ยเป็นกษัตริย์มันจะมีกษัตริย์องค์อื่นเกิดขึ้นมาได้ยังไง 야, 그런 예수는 이런 예루살렘에 태어나는 것이 아니야. พระเยซูนั้นน่ะไม่ได้เกิดในเยรูซาเล็ม 베들레헴에서 태어난대. เกิดในเบธเลเฮม 제 기억에는 예루살렘하고 베들레헴 그때 한 3년 전에 우리가 이스라엘 갔을 때 จากความทรงจำนะครับเมื่อ3 ปีก่อนหน้านี้ที่เราไปที่อิสราเอล 차로 한 3-40분 갔던 것 같아요. ก็คือจากเยรูซาเล็มไปเบธเลเฮมเนี่ยก็ถ้านั่งรถไปเนี่ยประมาณ30หรือ40นาที 그러면 걸어서 간다면 ถ้าเกิดว่าเดินไป 그것도 นะคะ 하루 종일 걸어가야 했을 것 같아요. ก็น่าจะต้องเดินเป็นวันครับ 아마 이제 이 동방 박사들이 베들레헴을 이제 또 가는 건데 ก็เลยพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกเนี่ยก็ได้เดินไปที่เบธเลเฮม 근데 여기 성경에 여기 무슨 말이 여기 기록됐어요? แต่ว่าในพระคัมภีร์อันนี้ได้บันทึกไว้ว่ายังไงครับ 오늘 얘기하고 싶은 게 바로 이런 건데요. สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องนี้ครับ 자, 여기 6절에 ในข้อที่6นะครับ 함께 읽겠습니다. จะขออ่านด้วยกันนะครับ บ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดียจะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุดในสายตาของบรรดาผู้ครอง แผ่นดินยูเดียก็หามิได้ เพราะว่าเจ้านายคนหนึ่งจะออกมาจากท่าน ผู้ซึ่งจะครอบครองอิสราเอลชนชาติของเรา 자, 여기서 중요한 말은 뭐냐면 คำที่สำคัญในตรงนี้นะค 진짜 รับ 그 베들레헴이라는 아주 작은 마을이었죠. บ้านเบธเลเฮมเนี่ยเป็นบ้านที่เล็กน้อย 여기서 뭐라고 써 있어요? ในนี้ได้เขียนเอาไว้ว่าอย่างไงครับ 제일 작은 마을이에요. จะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุด 여기 진짜 제일 작은 마을인데 ในนี้จะเป็นก็บอกว่าเป็นบ้านที่เล็กน้อยที่สุดแล้วครับ 근데 작지 않다 이 말인데 แต่ไม่เล็ก 이게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ 진짜 작은 마을이고 아무도 모르는 마을인데 จริงๆแล้วเป็นหมู่บ้านที่เล็กแล้วก็ไม่มีใครรู้จักด้วย 근데 ซ้ 그 마을이 작지 않다 ำแต่ได้บอกว่าหมู่บ้านนี้ครับไม่ได้เล็ก 이게 무슨 말인가? จะหมายความว่าอย่างไงครับ 야, 진짜 다시 얘기합니다. ผมขอพูดอีกครั้งนะครับ 이 세상에 수많은 마을이 있습니다. ในบนโลกใบนี้ครับก็มีหมู่บ้านอยู่มากมาย 근데 그 마을 이름을 우리가 몇 곳이나 알고 있습니까? อย่างชื่อหมู่บ้านนั้นเราจะรู้จักกันอยู่สักกี่ที่ครับ 뭐 나는 뭐 태국의 여러 마을은 다 모르는데 ผมเนี่ยไม่ได้รู้จักที่หมู่บ้านในประเทศไทยเยอะครับ 태국에 와서 처음으로 제가 갔던 마을 อย่างหมู่บ้านแรกเลยที่ผมมาที่ประเทศไทยแล้วไปเป็นค 진짜 รั้งแรก 기억이 남는 마을 ก็จะเป็นที่ที่จำได้ 분간 시라이 안포에 있는 파팽 마을 ก็คืออย่างเช่น หมู่บ้านป่าแฝกที่อยู่ที่อำเภออยู่ที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ 파팽 마을 ก็คือมีหมู่บ้านป่าแฝก 여러분 들은 적 있어요? เคยได้ยินไหมครับ
한 번도 들어본 적이 없죠. ไม่เคยได้ยินชื่อหมู่บ้าน 근데 นี้ด้วย 저는 ซ้ 왜 그것을 기억합니까? ำแต่ทำไมผมถึงจำได้ครับ 거기에 제가 처음 갔을 때 거기에 형제자매님들이 구원을 받았어요. เพราะว่าครั้งแรกที่ผมไปเนี่ยก็มีบราเดอร์ซิสเตอร์ที่ได้รับการชำระบาป 그 남만이라는 자매가 มีซิสเตอร์ 남만이 น้ำมัน 남만이 아니고 남만이 ลำมัน 남만이 아니고 남만이라고 하니까 อะไรนะรัตมณีนี่ชื่อซิสเตอร์รัตมณีครับ 그 자매가 우리 죄사함책을 받아가지고 ก็ได้อ่านหนังสือความลับของการชำระบาป 그 읽고 너무 좋아가지고 แล้วพออ่านแล้วก็ชอบมาก 거기 교회 파팩에 있는 교회 장로님한테 줘가지고 แล้วก็เอาไปให้ผู้ปกครองที่คริสตจักรที่อยู่ที่ป่าแฝก 이제 그분이 이제 저를 초청해서 แล้วคนนั้นก็ได้เชิญผมครับ 파팩이라는 마을을 처음 갔어요. แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ไปหมู่บ้านที่ป่าแฝกครับ 수많은 마을이 있지만 มีหมู่บ้านมาก 네, มายค 지금 รับ 예를 들면 태국에 얼마나 많은 마을이 있어요. อย่างที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีหมู่บ้านเยอะขนาดไหน 근데 ครับ 나는 아무 마을도 잘 기억을 잘 못하는데 แต่ว่าผมเนี่ยจำหมู่บ้านอะไรไม่ได้เลย 파팩은 기억해요. จำได้แค่ป่าแฝก 왜요? ทำไมครับ 거기 자매가 그곳에 있어 보고 구원을 받아가지고 เพราะว่าที่นั่นเนี่ยซิสเตอร์ก็คือได้รับการชำระบาป 그래서 그 마을이 작은 마을이지만 ถึงแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็ก 거기서 구원받은 자매들이 있으니까 ๆ แต่เพราะว่ามีซิสเตอร์ที่ได้รับการชำระ 그 บาป 마을이 작은 마을이 아닌 거예요. หมู่บ้านนั้นเลยไม่ใช่เป็นหมู่บ้านที่เล็กครับ 그 말 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 여기 이 말씀도 그런 거예요. ในพระคำนี้ก็เช่นเดียวกัน 만약에 예수님이 그곳에 태어나지 않았다면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้ทรงบังเกิดในที่นี่ 이 세상에 누가 그 마을을 기억하겠습니까? จะมีใครจดจำหมู่บ้านนี้ไหมครับ 아무도 기억하는 사람이 คง 없어요. ไม่มีใครจะจดจำหมู่บ้านนี้อีก 그러겠죠? ใช่ไหมครับ 근데 지금 모든 사람들이 베들레헴을 모르는 사람이 없는 거예요. 특히 그리스도인들에게는 โดยแต่ว่าตอนนี้เป็นยังไงครับ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักหมู่บ้านเบธเลเฮมโดยเฉพาะคริสเตียนครับ 세계의 모든 그리스도인들이 คริสเตียนทั่วโลก 이 베들레헴을 알아요. รู้จักเบธเลเฮม 왜 유명한 곳이 됐습니까? ทำไมถึงกลายเป็นที่ที่มีชื่อเสียงครับ 예수님이 태어나가지고 เพราะว่าพระเยซูได้ทรงกำเนิด 반대로 ในทางกลับกัน 예수님이 태어나지 않았다면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูไม่ได้ทรงกำเนิดที่นี่ 베들레헴이라는 마을이 있는지 없는지 아무도 기억을 못할 거예요. ก็จะมีหมู่บ้านเบธเลเฮมหรือไม่ก็คงไม่มีใครจดจำได้ด้วยซ้ำครับ 내가 파펙이라는 마을, 내가 거기에 자매가 구원을 안 받았다면 ก็อย่างที่หมู่บ้านป่าแฝกครับ ถ้าเกิดว่าซิสเตอร์เนี่ยไม่ได้รับความรอด 내 기억에 파펙이라는 마을은 없어요. ก็ความทรงจำของผมก็คงไม่มีหมู่บ้านป่าแฝ 근데 กอ 왜 ยู่ 내가 그 파펙을 기억합니까? แต่ทำไมผมถึงจดจำหมู่บ้านป่าแฝกได้ครับ 거기 자매가 구원을 받아가지고 เพราะว่าซิสเตอร์เนี่ยได้รับการชำระบาป 그 마을을 내가 기억을 할 수밖에 없잖아요. เลยทำให้ผมได้แต่ต้องจดจำหมู่บ้านนั้นครับ 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 만약에 예수님이 베들레헴에 태어나지 않았다면 ถ้าพระเยซูไม่ได้ทรงประสูติที่เบธเลเฮม 베들레헴은 이 세상에 가장 작은 마을이었습니다. ก็คงจะเป็นหมู่บ้านที่เล็กน้อยที่สุดครับ 아무도 기억할 수 없는 마을이었습니다. ก็คงเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีใครจะจดจำด้วย 근데 ซ้ 예수님이 태어나니까 ำแต่เพราะว่าพระเยซูทรงประสูติ 작지 않은 마을이 된 거예요. ก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้เล็กน้อยครับ 작지만 작지 않다. ถึงแม้จะเล็กแต่ไม่เล็กน้อย 그 말 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 진짜 작은데 จริงๆมันเล็กครับ 작지 않다. แต่ไม่ได้เล็ก 이게 너무 좋은 거예요. นี่คือสิ่งที่ดีครับ 야, 진짜 작은 마을이었는데 จริงๆเป็นหมู่บ้านที่เล็ก 왜 작지 않았습니까? แต่ทำไมถึงไม่เล็กน้อยครับ 예수님이 그곳에 태어나가지고 พระเยซูได้ทรงประสูติที่นั่น 제가 이 말씀을 다시 이렇게 보는데 야, 나도 내가 아무런 소망 없이 세상에 태어났습니다. อย่างตอนที่ผมได้อ่านพระคำนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้คิดว่าอย่างตัวของผมเองเนี่ยก็ได้เกิดมาบนโลกใบนี้โดยไม่มีความหวังอะไร 진짜 저희 마을도 조금 전에 보여준 그런 집처럼 누가 그런 곳에 알고 그런 집을 누가 찾아가겠습니까? อย่างก็
ที่ผมเกิดเนี่ยก็เหมือนกับรูปเมื่อกี้ครับเป็นเหมือนบ้านคล้ายๆกับบ้านนั้น แล้วก็เป็นที่ที่ไม่มีใครรู้จักหรือใครจะไปครับที่แบบนั้น 진짜 보잘것없고 가치 없고 진짜 쓰러져가는 집이죠. จริงๆดูเป็นบ้านที่มันซอมซ่อไม่ได้มีค่าอะไรดูเหมือนจะล้มลงทุกเมื่อ 저라는 사람도 뭐 내가 태어났지만 무슨 가치가 있습니까? อย่างตัวผมเองครับถึงจะเกิดมาแต่ว่ามีค่าอะไรหรอครับ 나도 가만히 내 인생을 생각해 보니까 เมื่อผมลองคิดถึงชีวิตของผม 아무런 소망 없이 세상을 살았는 거예요. ก็ได้ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้โดยไม่มีความหวังอะไรครับ 내가 대학교를 들어갔다 해도 ถึงแม้ว่าผมจะเข้ามหาวิทยาลัย 그때 대학교 1학년, 2학년 때 다녔던 학교를 다녔던 기억을 해보면 เมื่อลองนึกถึงตอนที่อยู่ปี1ปี2ตอนที่ไปมหาวิทยาลัยนะครับ 고개를 탁 숙이고 ผมก็จะก้มหัวลง 어깨는 쭉 처져가지고 แล้วก็จะห่อไหล่ลง 아무런 소망 없이 걸어서 가는 거예요. แล้วก็เดินไปอย่างไม่มีความหวังเลยครับ 진짜 내가 공부해가지고 ฉันเนี่ยเรียนหนังสือ 부자가 되면 진짜 행복하겠나? แล้วกลายเป็นคนร่ำรวยจะมีความสุขไหม 거기에도 행복이 없어. ตรงนั้นเองก็ไม่ได้มีความ 내가 สุข 뭘 위해 살아야 돼? ฉันต้องใช้ชีวิตเพื่ออะไร 진짜 소망이 없는 것만큼 고통스러운 게 없어요. ไม่มีอะไรที่มันทุกข์ทรมานเท่ากับการที่เราไม่มี 그래도 ความหวัง 중학교, 고등학교 때는 대학교 갈 소망이라도 가지고 공부를 했지만 เพราะอย่างน้อยมัธยมต้นหรือมัธยมปลายเนี่ยยังมีความหวังว่าอยากจะเข้ามหาวิทยาลัย 대학교 들어왔는데 แต่พอเข้ามหาวิทยาลัย 아무런 소망이 없는 거예요. ก็ไม่มีความหวังอะไรเลยครับ 그냥 술 먹고 당구 치고 뭐 놀러 다니고 이게 진짜 내가 학생 맞아? ก็คือได้แต่แค่กินเหล้าไปเล่นสนุกแล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็คิดว่านี่ใช่ฉันเป็นนักเรียนจริงเหรอ 내 마음은 ในใจของผมครับ 아까 그 집처럼 진짜 초라한 사람이었어요. จริงๆแล้วก็เหมือนกับบ้านนั้นเลยครับเป็นบ้านที่คนที่ซอมซ่อแล้วก็ไม่มีค่า 내 마음이 그랬다는 말이에요. คือหมายถึงว่าใจของผมเนี่ยเป็นแบบนั้น 내 마음은 진짜 욕망으로 가득 차 있었습니다. ในใจของผมเนี่ยมีแต่ความโลภ 또 욕망을 이길 수 없는 그런 사람이었습니다. ก็เป็นคนที่ไม่สามารถจะเอาชนะความโลภได้ด้วยซ้ำ 내가 이렇게 살면 안 되겠는데 ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้ 어떻게 내가 여기서 벗어나나? ฉันจะออกจากที่นี่ยังไง 발버둥을 치면서 벗어나려고 해도 ไม่ว่าจะถีบตัวเองเพื่อที่จะออกมายังไงก็ตาม 벗어날 수가 없는 거예요. ไม่สามารถจะออกมาได้ครับ 근데 여기 오늘 이 마태복음에서는 이렇게 기록이 돼 있지만 ในวันนี้นะครับพระคำในมัทธิวเนี่ยได้บันทึกเอาไว้แบบนี้ 누가복음에 보면요. แต่ถ้าเกิดว่าดูในลูกาครับ 예수님이 태어난 곳을 베들레헴을 더 자세히 설명해 주었는데 ในลูกาเนี่ยได้อธิบายเบธเลเฮมที่พระเยซูทรงประสูติได้อย่างชัดเจนครับ 자, 2장을 한번 읽어 보겠습니다. จะขออ่านในบทที่2นะครับ 자, 8절부터 12절까지 읽겠습니다. จะขออ่านในลูกาบทที่2ตั้งแต่ข้อที่8ถึงข้อที่12ครับในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนาเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืนมีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้ามาปรากฏแก่เขา และพระสิริของพระเจ้าเป็นพระเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก ฝ่ายทูตองค์นั้นกล่าวแก่เขาว่าอย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย คือความปรีดียิ่ง ซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวง เพราะในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลาย คือพระคริสตเจ้ามาบังเกิดที่เมืองดาวิดนี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลาย คือท่านจะได้พบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า 목자들도 양을 키우다가 พวกคนเลี้ยงแกะครับระหว่างที่เลี้ยงแกะอยู่ 갑자기 밤에 하늘을 봤는데 เขาก็ได้มองไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืน 별이 너무 빛나는 거예요. แล้วดาวเนี่ยก็เปล่งส่องประกายมากๆครับ 깜짝 놀랐어요. เขาก็ตกใจ 그때 하늘의 천사가 말했어요. แล้วตอนนั้นเองทูตสวรรค์จาก 야, ท้องฟ้าก็ได้พูดว่า 목자들아 두려워하지 말아라. ว่าพวกเจ้าอย่าได้กลัวเลย 너희들이 가장 기뻐할 구주가 태어난 거야. เราได้นำข่าวดีที่เจ้าจะปรีดีถึงคนที่จะช่วยให้รอด 베들레헴에 예수가 태어난 거야. พระเยซูจะทรงกำเนิดที่เบธเลเฮม 진짜예요? จริงเหรอครับ 그래서 이 목자들도 และพวกคนเลี้ยงแกะเอง 베들레헴에 가봤는데 ก็ได้ไปที่เบธเลเฮม 예수님이 어디서 태어났습니까? พระเยซูได้เกิดขึ้นที่ไหน 마구간에 태어났는 거예요. ได้เกิดในคอกม้าครับ
그게 뭐예요? คือตรงยังไงครับ 왜 마구간에 태어났어요? ทำไมถึงไปเกิดในคอกม้าครับ 아니 사람이 태어나려면 그래서 집에서 태어나야 되는데 อย่างถ้าคนจะเกิดเนี่ยต้องเกิดในบ้าน 집은 사람들이 마리아가 아이를 낳으려고 집을 좀 빌려달라고 했는데 빌려주는 사람이 아무도 없었던 거죠. ก็คืออย่างตอนที่มารีจะคลอดเนี่ยก็ไปขอเช่าบ้านก็ไม่มีใครที่จะให้เขาเช่าบ้านเลย 너무 급해가지고 แล้วก็มันเร่งด่วนมาก 마구간에서 예수를 낳았다는 거죠. แล้วก็คือเข้าไปในคอกม้าแล้วก็ได้ให้กำเนิดพระเยซู 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 가장 가치 없고 เป็นที่ที่ไม่มีคุณค่า 가장 더럽고 ที่ที่สกปรก 진짜 그곳에 사람이 살 수 없는 곳인데 เป็นที่ที่คนไม่สามารถจะใช้ชีวิตด้วยได้ด้วยซ้ำครับ 근데 그 마구간에서 예수 그리스도가 태어났다는 거죠. แต่พระเยซูเนี่ยได้ทรงกำเนิดที่นั่น 제가 이 말씀을 다시 생각해 봅니다. ผมได้ลองคิดถึงพระคำนี้อีกครั้งหนึ่ง 내가 예수님을 만나기 전에 ก่อนที่ผมจะได้พบกับพระเยซู 욕망으로 가득 차 있었습니다. ผมได้เต็มไปด้วยความโลภครับ 소망도 없었습니다. ไม่มีความหวัง 아무런 어떻게 뭘 위해서 살아야 될지 아무런 방법도 없고 ไม่ได้มีวิธีว่าไม่รู้ว่าต้องใช้ชีวิตยังไง 내가 진짜 사람 맞아? ฉันเนี่ยเป็นคนจริง ๆ หรือเปล่า 내가 진짜 대학생 맞아? ฉันเป็นนักศึกษาจริงห 내가 รือเปล่า 어떻게 이렇게 술주정뱅이가 된 거야? ทำไมฉันกลายเป็นคนขี้เหล้าแบบ 내가 นี้ 왜 사기꾼이 된 거야? ทำไมฉันกลายเป็นคนขี้โกงแบบนี้ 아버지한테 매일 거짓말해가지고 돈을 사기치는 거죠. ก็คือทุกๆวันเนี่ยจะโกหกพ่อแล้วสุดท้ายก็คือขี้โกงเอาเงินมา 그거 가지고 술 먹는데 แล้วก็เอามากินเหล้า 이런 사람이 무슨 대학생이야. คนแบบนี้เนี่ยจะเป็นนักศึกษายังไง 진짜 이런 건 짐승과 같이 지금 내가 살고 있는데 ฉันเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนเป็นสัตว์ 나 같은 사람 คนอย่างฉัน 그냥 죽어버릴까? ควรจะตายไปหรือเปล่า 죽는 게 너무 두려운 거예요. แต่ก็กลัวกับการตาย 죽으면 지옥에 간다는데 เพราะว่าถ้าตายฉันจะต้องไปนรก 그게 두려워서 죽을 수도 없고 รู้สึกกลัวสิ่งนี้เลยไม่สามารถที่จะตายได้ด้วยซ้ 진짜 아무런 소망 없이 제가 살고 있었습니다. ำผมเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไม่มีความหวังอะไรเลยครับ 근데 여기 마구간에서 예수님이 태어났을 때 อย่างตอนที่พระเยซูได้ทรงกำเนิดในคอกม้านั้น 그때 이 성경은 뭐라고 말합니까? ในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าอะไรครับ 이 10절에서 ในข้อที่ 10 ครับ 천사가 이르되 무서워 말라. ฝ่ายทูตสวรรค์ได้บอกว่าอย่ากลัวเลย 내가 온 백성에게 미칠 큰 기쁨의 좋은 소식을 너희에게 전하노라. เพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย คือความปีดียิ่งซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวง 예수님이 태어나면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูทรงประสูติ 모든 사람에게 미칠 큰 기쁨이 이제 태어나게 만들어지게 된다는 거죠. ก็คือจะทำให้เกิดความยินดีอย่างยิ่งให้กับคนทั้งปวงครับ 마구간에 예수님이 태어났다는 건 뭘 비유하겠어요? การที่พระเยซูทรงกำเนิดในคอกม้าหมายความว่าอย่างไรครับ 나같이 더럽고 악한 사람, คนที่สกปรกและชั่วร้ายอย่างฉัน 아무도 관심 없고 버려져야 될 사람, เป็นคนที่ไม่มีใครสนใจและจะต้องถูกทิ้ง 그곳에 예수님이 태어났을 때 ตอนที่พระเยซูได้ทรงกำเนิดที่นั่น 모든 백성에게 기쁨이 된다는 거죠. ก็จะกลายเป็นความสุขเป็นความยินดีกับประชาชนทุกคนครับ 나 같은 사람의 마음에 ในจิตใจของคนอย่างฉัน 예수님이 태어났다. พระเยซูได้ทรงกำเนิด 그때부터 ตอนนั้นเอง 나에게 기쁨이 넘친다는 거죠. ก็คือจะมีแต่ความยินดีและความสุขที่มันล้น 나는 ในใจ 진정한 기쁨이 뭔지를 모르고 세상을 살았는데 ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือความยินดีที่แท้จริง 내 마음에 예수님이 태어나면 ตอนที่พระเยซูได้ทรงกำเนิดในใจ 참된 기쁨이 만들어진다는 겁니다. ก็จะเกิดความสุขที่แท้จริงในใจครับ 그러면 내 마음에 기쁨으로 가득 차게 될 거라는 거죠. แล้วก็จะมีแต่ความยินดีเต็มไปในใจของผม 자, 이 말씀을 제가 금요일 날 그곳에 있는 분들에게 전했습니다. พระคำนี้ผมได้สอนกับคนที่อยู่ที่นั่นในวันศุกร์ครับ 진짜 예수님이 태어난 곳은 마구간이었습니다. ในสถานที่ที่พระเยซูทรงกำเนิดเนี่ยคือคอกม้า 가장 더럽고 아무도 사람이 살 수 없는 그곳이었습니다. เป็นที่ที่มันสกปรกแล้วก็ไม่มีใครสามารถอาศัยอยู่ได้ 그것처럼 나 같은 사람
누가 내 친구가 되겠습니까? เหมือนกันครับว่าคนอย่างผมเนี่ยใครจะมาเป็นเพื่อนคนอย่างผม 누가 나 같은 사람을 사랑하겠습니까? แล้วจะมีใครมารักคนอย่างผม 아무도 없습니다. ไม่มีครับ 근데 이 내 마음에 예수님이 태어난 그때 แต่ตอนที่พระเยซูได้ทรงกำเนิดในใจของผม 그때부터 나는 작은 사람이 아닌 거예요. แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเองเราก็ไม่ใช่คนที่เล็กน้อยอีกต่อไป 베들레헴의 마구간에 예수님이 태어났습니다. ตอนที่พระเยซูเนี่ยได้กำเนิดที่เบธเลเฮมที่คอกม้า 그때부터 이 베들레헴은 작은 마을이 아니었습니다. ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเบธเลเฮมก็ไม่ใช่หมู่บ้านที่เล็กน้อยอีกต่อไป 이야, 예수님이 태어난 그때부터 ตั้งแต่ตอนที่พระเยซูทรงกำเนิด 이 베들레헴은 큰 유명한 마을이 된 거죠. เบธเลเฮมได้กลายเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่โตและมีชื่อเสียงครับ 야, 이 말씀을 다시 이렇게 보면서 ตอนที่ผมดูพระคำนี้อีกครั้งห 깜짝 นึ่ง 놀랐어요. ผมตกใจมากครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 제가 그 금요일 날 말씀을 전하면서 เมื่อวันศุกร์ตอนที่ผมสอนพระค 제가 그런 얘기를 했습니다. ำผมได้พูดแบบนี้ครับ 여기 이 마을 ที่หมู่บ้านนี้ 진짜 가난한 마을 중에 하나고 ถึงแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านที่ยากจน 가난한 집 중에 한 집입니다. แล้วก็เป็นบ้านหนึ่งที่ยากจน 그러나 이곳에 예수님이 태어날 것입니다. แต่ว่าณที่นี่พระเยซูจะทรงประสูติ 여러분들 마음속에 ในจิตใจของทุกท่าน 예수님이 태어날 것입니다. พระเยซูก็จะทรงกำเนิด 그러면 여러분은 작은 사람이 아닙니다. และทุกท่านจะไม่ใช่คนที่เล็กน้อยอีกต่อไป 여러분은 현명한 사람이 될 것입니다. ทุกท่านจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง 막 제가 그런 얘기를 하면서 ตอนที่ผมพูดเรื่องนี้ค 저도 รับ 기쁜 거예요. ผมก็รู้สึกยินดีมาก 야, 이곳에 있는 사람들 ผู้คนที่อยู่ที่นี่ 그 할머니가 거기 한 분 계시는데 ที่นั่นก็จะมีคุณยายคนหนึ่งอยู่ที่นั่นครับ 한 적어도 70살은 됐을 텐데 ถ้าต่ำอย่างต่ำเลยเนี่ยน่าจะ70แล้วครับอายุ 70년 동안 매 일하고 뭐 돈을 모아가지고 집을 친다고 했는데 이것밖에 안 되잖아요. ก็คือตลอด70ปีเนี่ยทำงานอย่างตั้งใจแล้วก็รวบรวมเงินมาสร้างบ้านก็ได้แค่บ้านเท่านี้เองครับ 근데 이 집 예수님이 태어나면 แต่ว่าณที่นี้เองถ้าเกิดว่าพระเยซูทรงกำเนิด 이 집 다 헐고 새로운 좋은 집이 지어질 것입니다. บ้านนี้บ้านเก่านี้ก็จะทิ้งไปแล้วก็จะมีบ้านใหม่ที่ถูกสร้างขึ้น 제가 하여튼 그 말씀을 이렇게 그날 전하고 ก็วันนั้นผมก็ได้สอนพระคำแบบนี้ 이렇게 다시 하여튼 캠 집에 이렇게 돌아오는데 แล้วผมก็กลับไปที่บ้านของเข็มครับ 캠이 그러더라고요. เข็มก็พูดแบบนี้ 우리 집도 이랬어요. 이보다도 더 작아요. เข็มก็ได้พูดว่าจริงๆบ้านฉันก็เคยเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เล็กกว่านี้ด้วย 근데 지금 이 집을 언제 졌는데? แล้วก็ถามว่าเอาแล้วบ้านที่อยู่ตอนนี้สร้างเมื่อไหร่ 4년밖에 안 됐대요. ก็คือได้แค่4 ปีสร้างมาได้4 ปี 그러면은 지금 캠이 16살 정도 되는데 ก็ตอนนี้เข็มก็จะอายุประมาณ16ครับ 그러면 12살 때까지 캠도 그런 집에서 살았던 거죠. ก็คือหมายความว่าเข็มเองเนี่ยก็คือจนถึงอายุ12เนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแบบประมาณนั้นครับ 진짜 이렇게 힘 좀 저 같은 사람이 이렇게 그 대나무를 이렇게 밟으면 쑥 들어가잖아요. อย่างถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัวผมเนี่ยมีแรงหน่อยก็เวลาเดินนะครับก็คือบ้านไม้ไผ่มันจะยวบลงไปครับ 캠 엄마는 그 씹는 거 있잖아요. 그 시골 사람들 막함입니까? 뭡니까? มาก 막. 그 캠 엄마는 막을 씹더라고. แล้วก็ผมก็เห็นคุณแม่ของเข็มเนี่ยเขาก็จะเคี้ยวหมากครับ 한참 말씀 제가 전하고 있는데 ผมกำลังสอนพระคำอยู่ 이 막을 씹어요. เขาก็จะเคี้ยวหมาก 씹다가 แล้วพอเขาเคี้ยวเสร็จ 그걸 뱉어야 되는데 มันต้องถุย 어디다 뱉어요? แล้วเขาจะถุยที่ไหนครับ คือเขาก็จะไปถุยในซอกไม้ไผ่อะครับ 거기다가 뱉더라고. แล้วเขาก็เข้าไปถุยในซอกนั้นครับ 아 저걸 씹어가지고 어디다 뱉을까 했는데 ตอนแรกผมคิดเคี้ยวแบบนี้จะไปถุยตรงไหน 그 대나무 사이가 이렇게 떨어져 이렇게 사이가 있잖아요. อย่างถ้าเกิดเป็นไม้ไผ่ที่ทำเป็นบ้านไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีเป็นซอกอยู่ใช่ไหมครับ 거기다가 เขาก็ไปถุยในรูไม้ไผ่ตรงนั้น 한 번 뱉을 줄 알았더니 ผมคิดว่าจะถุยครั้งเดียว 말씀을 전하는데 한 3번 이상을 뱉는 거예요. ก็คือผมสอนพระคำเนี่ยถุยไปประมาณ3 รอบ 보통 사람 같으면은 그 창피해가지고 안 씹을 텐데 ก็คือปกติถ้าเป็นคนปกติจะรู้สึกอายเขาคงไม่เคี้ยวครับ
근데 뭐 걔 엄마가 53살밖에 안 되는데 จริงๆแต่ว่าอย่างคุณแม่ของเข็มเนี่ยอายุ50กว่า 뭐 할머니도 아닌데 ไม่ใช่คุณยายด้วยซ้ำครับ 그거를 계속 씹고 계시는 거예요. แต่เขาก็ยังเคี้ยวหมากเรื่อย 야 진짜 왜 그랬겠습니까? ๆแต่เพราะอะไรครับ 사실 먹을 것도 없으니까 เพราะว่าจริงๆมันไม่มีอะไรให้กิน 지금 같으면 껌을 사서 씹을 텐데 เพราะว่าอย่างถ้าเกิดเป็นยุคปัจจุบันก็คงซื้อหมากฝรั่งมาเคี้ยว 근데 그런 껌도 없고 살 수도 없으니까 แต่ก็เพราะว่าไม่ได้มีหมากฝรั่งแล้วก็ไม่สามารถจะซื้อ 그런 ได้ 것을 씹는 거죠. แล้วก็เลยได้เคี้ยวหมากครับ 진짜 어렵고 가난하게 산 사람들입니다. เป็นคนที่ยากลำบากใช้ชีวิตยากลำบากแล้วก็ยากจนครับ 저도 내가 예수님을 믿기 전에는 ก่อนที่ผมเนี่ยจะเชื่อพระเยซู 욕망으로 가득 차 있었고 ในใจของผมก็เต็มไปด้วยความโลภ 아무런 소망 없이 세상을 살았습니다. แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความหวัง 뭘 위해 살아야 될지 갈 길을 몰랐습니다. ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตเพื่ออะไรไม่มีทางที่จะไปครับ 그래서 저도 진짜 베들레헴처럼 가장 작은 사람 중에 한 사람이었습니다. จริงผมเป็นคนหนึ่งที่เล็กน้อยเหมือนกับหมู่บ้านเบธเลเฮม 그리고 그냥 가장 더럽고 그 마구간 같은 제 마음이었습니다. แล้วก็เป็นจิตใจของผมที่มันสกปรกเหมือนกับคอกม้า 짐승들이 사는 곳이죠. เป็นที่ที่สัตว์อาศัยอ 사람이 ยู่ 살 수 없는 곳인데 เป็นที่ที่คนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ 거기에 예수님이 태어나는 것처럼 แต่ณที่นั้นเหมือนกับที่พระเยซูทรง 나라는 กำเนิด 사람은 진짜 사람이라고 말할 수 없는 จ 사람인데 ริงๆคนอย่างผมไม่สามารถจะเรียกว่าเป็นคนได้ด้วยซ้ำนะครับ 근데 내 안에 예수님이 태어났습니다. แต่ว่าพระเยซูได้กำเนิดในตัวผม 그때 저는 더 이상 작은 사람이 아니었어요. ตอนนั้นเองที่ผมก็ไม่ใช่คนที่เล็กน้อยอีกต่อไป 제가 그 말씀을 이렇게 다시 전하면서 ตอนที่ผมสอนพระคำนี้อีกครั้ง 또 어떤 말씀이 또 생각이 났냐면 ก็จะมีอีกพระคำหนึ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้ครับ 이사야 9장입니다. ก็จะเป็นอิสยาห์บทที่ 자, 이사야 9장을 다시 읽겠습니다. 9 จะขออ่านในอิสยาห์บทที่ 9 นะครับ 4절, 5절, 6절 읽겠습니다. จะขออ่านในอิสยาห์บทที่ 9 ตั้งแต่ข้อที่ 4, 5 และ 6 ครับ เพราะว่าแอกอันเป็นภาระของเขาก็ดี ไม้พองที่ตีบ่าเขาก็ดี ไม้ตะบองของผู้บีบบังคับเขาก็ดี พระองค์จะทรงหักเสียอย่างในวันของคนมีเดียน เพราะรองเท้าทุกคู่ที่กระทืบไปอย่างสั่นสะเทือน และเสื้อคลุมทุกตัวที่เกลือกอยู่ในโลหิตจะถูกเผาเป็นเชื้อเพลิงใส่ไฟ ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราช 자, 여기서 뭐라고 그랬어요? ในนี้ได้เขียนเอาไว้ว่ายังไงครับ 무겁게 맨 멍에 그랬죠. แอกอันเป็นภาระของเขา 그 채찍, 어깨에 채찍. ไม้พองที่ตีบ่า 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไร 너 ค 왜 รับ 공부 못해? ทำไมเธอเรียนหนังสือไม่เก่ง 막 주위 사람들이 채찍을 때리잖아요. แล้วก็เหมือนกับคนก็คือเอาอะไรมาตีค 너 รับ 왜 가난해? ทำไมเธอยากจน 너는 왜 이렇게 못생겼어? ทำไมเธอขี้เหร่ 그것을 내 힘으로 벗어나고 싶었던 거예요. ผมเนี่ยอยากจะออกจากตรงนี้ด้วยแรงของผม 내가 가난과 싸워서 이기고 싶었던 거죠. อยากที่จะสู้กับความยากจนและเอาชนะ 내가 그 욕망과 싸워서 내가 이기고 싶은 거예요. ผมเนี่ยอยากจะสู้กับความโลภนั้นและเอาชนะ 내가 이렇게 작은 사람으로 태어나고 작은 사람으로 죽나? ฉันเนี่ยเกิดเป็นคนที่มันเล็กน้อยแบบนี้แล้วจะต้องตายเป็นคนเล็กน้อยแบบนี้เหรอ 내가 욕망을 이겨야 되는데 ผมเนี่ยจะต้องเอาชนะความ 욕망을 이기지 못하니까 ต้องเอาชนะความโลภ 내가 แต่ผม 아무 ไม่ 가치 없는 사람인 거예요. พอเอาชนะไม่ได้ก็กลายเป็นคนที่ไร้ค่าครับ 우리는 지금까지 모든 사람들이 자기 짐을 지고 세상을 삽니다. จนถึงตอนนี้ผู้คนทั้งหมดก็คือได้แบกภาระของตัวเองครับ 더 공부를 잘해야 되고 จะต้องเรียนหนังสือเก่ง 더 ขึ้น 부지런해야 되고 จะต้องขยัน 더 ขึ้น 성실해야 되고 จะต้องขยัน 내가 매일 담배만 피고 살면 되겠나? ถ้าฉันสูบบุหรี่ทุกวันจะได้เหรอ 내가 마약만 하고 살면 되겠나? จะเสพยาทุกวันจะได้เหรอ 이렇게 살지 말아야지. จะต้องไม่ใช้ชีวิตแบบนี้ 결심도 해보는데 ถึงแม้จะตั้งใจ 이걸 못 이기는 거예요. แต่ไม่สามารถเอาชนะได้ครับ 가난한 사람들
야, 내가 언제까지 이렇게 이런 마을에서 살아야 돼? อย่างคนที่ยากจนครับก็จะคิดว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหน 내가 언제 이런 집에서 이렇게 살아야 돼? จะต้องอาศัยอยู่ที่บ้านแบบนี้อีกนานแค่ไหน 그 가난을 이겨보려고 얼마나 열심히 일을 แล้ว 합니까? ก็ตั้งใจทำงานมากเพื่อที่จะเอาชนะความยากจน 근데 자 여기 지금 5절에서 อย่างในพระคำนะครับในข้อที่ 어지러이 싸우는 군인의 갑옷과 피 묻은 목자의 불에 섭같이 살라지리라. 5 เพราะรองเท้าทุกคู่ที่กระทืบไปอย่างสั่นสะเทือนและเสื้อคลุมทุกตัวที่เกลือกอยู่ในโลหิต 이게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 네가 무시 안 당하려고 เธอพยายามที่จะไม่เจอกับการ 너를 무시하는 사람 ดูถูกคนที่ดูถูกเธอ 서로 싸우잖아. แล้วก็ทะเลาะกับคนที่ดูถูก 그래서 네가 온 옷에 피가 적셔져 있잖아. ทำให้เสื้อของเธอเนี่ยเปื้อนโลหิตไปทั้งหมด 나를 무시하는 사람. คนที่ดูถูกฉั 내가 น 그 사람 미운 거예요. ฉันก็จะเกลียดคนนั้น 그래서 내가 더 열심히 공부해가지고 ก็จะต้องตั้งใจเรียนมาก 돈을 ขึ้น 많이 벌어서 และหาเงินเยอะ 그 사람을 이겨먹고 싶은 거예요. ๆ และอยากที่จะเอาชนะคนนั้น 그렇게 서로 싸우면서 ก็จะทะเลาะกันแบบ 이 นี้ 세상을 ครับ 살아가는데 และใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แบบนี้ 그러면서 서로 찌르고 또 찔림을 당하고 그러면서 피가 튀겨가지고 เหมือนกับการที่ไปแทงคนอื่นแล้วโดนแทงด้วยแล้วก็ทำให้เกิดเลือดไหลออกมา 옷이 이 피가 범벅이 된 거예요. ทำให้เลือดเนี่ยมันก็คลุมไปทั้งเสื้อผ้าเลย 저도 그러는 거예요. ผมก็เป็นแบบนั้นครับ 내가 공부 못한다고 ฉันเนี่ยเรียนหนังสือไม่เก่ง 사람들이 무시하면 แล้วถ้าคนมาดูถูก 그게 그 소리가 듣기 싫은 거라. ผมไม่อยากจะฟังเสียงเหล่านี้ 그래서 เลย 나를 ครับ 무시하는 사람 แล้วคนที่มาดูถูก 내가 미워하는 거예요. ก็จะเกลียดคนนั้น 내가 미움 당하기 더 이상 무시당하기 싫어가지고 และไม่อยากที่จะเจอกับการดูถูก 열심히 세상을 살고 열심히 공부하는 거예요. แล้วก็เลยตั้งใจในการใช้ชีวิตและตั้งใจเรียนครับ 근데 그 옷 แต่เสื้อนั้นเอง 타버렸다. ก็จะเผาทิ้งทั้งหมด 그 옷 입을 이제 더 이상 입을 필요가 없어. ไม่จำเป็นต้องสวมเสื้อนั้นอีกแล้ว 이제 전쟁은 끝났어. สงครามนั้นได้จบสิ้นแล้ว 왜? 왜 끝났습니까? ทำไมถึงจบครับ 6절. ในข้อที่ 6 ครับ 한 아이가 태어났다. เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา 이게 한 아이가 누구예요? เด็กคนหนึ่งคือใครครับ 예수님이 태어났다는 거. พระเยซูครับ 내 마음에 예수님이 태어난 그때부터 ตั้งแต่ตอนที่พระเยซูได้ทรงกำเนิดในจิตใจของเรา 싸움이 끝났습니다. การต่อสู้ได้จบล 시기가 ง 끝났습니다. ความลิษยาได้จบลง 욕망이 끝났습니다. ความโลภได้จบลง 욕망이 사라졌어요. ความโลภได้หายไปครับ 옛날에는 더 좋은 집에서 살고 싶은 욕망이 내 마음에 가득했었는데 ก่อนหน้านี้ความโลภที่อยากจะอยู่ในบ้านที่ดีกว่าเดิมเนี่ยก็เต็มไปในใจ 내가 ของ 더 ผม 공부를 잘하고 싶고 인정받고 높임받고 싶은 마음이 내 마음에 가득했었는데 อยากที่จะเรียนเก่งเพื่อจะได้รับการยกย่องและได้รับการยอมรับเนี่ยเต็มอยู่ในใจ 그게 좋게만 보였어요. ตอนนั้นคือมองว่าเป็นเรื่องดีค่ะ 그게 왕궁인 줄 알았어요. 그게 그렇게 살아가는 사람 삶이 왕궁에서 사는 삶이라고 คือ 생각했어요. ผมเคยคิดว่าการที่ใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ยเหมือนได้อาศัยอยู่ในพระราชวัง 근데 그것은 แต่สิ่งนั้นเอง 마구간이었어요. มันคือคอกม้าครับ 내가 살아왔던 삶은 ชีวิตที่ผมใช้มา 마구간에 살고 있었어요. เหมือนอาศัยอยู่ในคอกม้า 욕망으로 내 마음이 가득해 있었어요. มีแต่ความโลภมันเต็มอยู่ในใจ 근데 거기서 내가 벗어날 수가 없었어요. แต่ผมไม่สามารถจะออกจากตรงนั้นได้ 근데 예수님이 태어났을 때 แต่ตอนที่พระเยซูทรงประสูติ 그런 싸움은 이제 끝났다는 거죠. การต่อสู้พวกนั้นได้จบลงครับ 내가 작은 사람이 되기 싫어가지고 ผมไม่อยากจะเป็นคนที่เล็กน้อย 열심히 공부해서 และตั้งใจเรียน 큰 사람이 되려고 내가 수고하고 세상을 살았습니다. และเพื่อที่จะเป็นคนที่มันใหญ่โตเนี่ยผมพยายามมากๆในการใช้ชีวิต 근데 이제 그 싸움이 끝났다는 거예요. แต่ว่าการต่อสู้นั้นเองได้จบลงแล้ว เว้ ทำไมครับ 예수님이 내 안에 태어나가지고 เพราะว่าพระเยซูเนี่ยได้กำเนิดในตัว 내 대신 싸우는 거예요. และพระเยซูได้สู้แทนผม 가난을 내가 싸워야 됐었는데 จริงๆแล้วความยากจนเนี่ยมันต้องเป็นเราที่ต้องสู้ 예수님이 대신 싸우는 거예요. แต่พระเยซูได้สู้แทนเรา 나는 욕망을 못 이겨요. ฉันเนี่ยไม่สามารถจะเอาชนะความโลภ 근데 예수님이 대신 욕망과 싸우니까 แต่เมื่อพระเยซูได้มาสู้กับความโลภแทน 예수님은 이기는 거라. พระเยซูก็เลยชนะ 나는 내 마음에 소망이 없는 거예요. ในใจของผมเนี่ยไม่มีความหวังครับ 슬픔이 내 마음에 가득한 거예요. มีแต่ความเศร้าเต็มอยู่ใน 야, ใจ 내가 이 슬픔에서 어떻게 벗어나가지고 ฉันจะออกจากความเศร้านี้ยังไง 내가 평안하고 기쁘게 세상을 살 수 있겠나? ฉันจะสามารถใช้ชีวิตที่สงบสุขและมีความสุขได้ไหม
나는 그렇게 할 수 없었습니다. ผมไม่สามารถจะมีชีวิตแบบนั้นได้ด้วยซ้ำ 그래서 내가 가장 적은 사람이었고 ผมเป็นคนที่มันเล็กน้อยที่สุด 가장 더러운 사람이었습니다. และเป็นคนที่สกปรกที่สุด 그런데 แต่ 내 안에 예수님이 태어났어요. พระเยซูได้ทรงกำเนิดในตัวเรา 이제 그 싸움이 다 끝나고 ทำให้การต่อสู้นั้นได้จบลง 예수님은 어떤 왕이에요? พระเยซูเป็นกษัตริย์แบบไหนครับ 6절 마지막 부분에 ในข้อที่ 6 ส่วนสุดท้ายครับ 평강의 왕이라고 그랬어요. เป็นองค์สันติราชครับ 예수님이 내 마음에 들어오면 ตอนที่พระเยซูเข้ามาในใจของเรา 평강이 가득 차버리는 거예요. ก็จะมีแต่สันติสุขที่เต็มในใจของเรา 옛날에는 예수님 없으니까 ก่อนหน้านี้ตอนที่ไม่มีพระเยซู 욕망으로 가득 차 있었던 거예요. ก็จะเต็มไปด้วยความโลภ 근데 예수님이 내 마음에 들어오면서 แต่ตอนที่พระเยซูเข้ามาในจิตใจ 욕망을 ของผม 다 쫓아냈어요. ได้ไล่ความโลภออกไป 슬픔을 다 쫓아냈어요. ไล่ความเศร้าออกไป 두려움을 다 쫓아냈어요. แล้วไล่ความกลัวออกไป 나에게 어떤 마음을 하나님이 만들어 줬습니까? แล้วพระเจ้าได้สร้างจิตใจแบบไหนให้กับผมครับ 평강을 만들어 줬는 거라. ได้สร้างสันติสุข 내 마음에 기쁨이 가득한 거예요. ทำให้ในใจของผมเนี่ยมีแต่ความสุข 왜? ครับ 예수님이 태어났어. เพราะว่าพระเยซูได้ทรงกำเนิด 너무 기쁜 거예요. ทำให้ผมรู้สึกยินดี 제가 금요일 날 그 마을의 사람들한테 그래요. เมื่อวันศุกร์ครับก็ผมได้พูดกับชาวบ้านที่ 여러분은 นั่น 이제 더 이상 가난한 사람이 아닙니다. ทุกท่านไม่ใช่คนยากจนอีกต่อไป 여러분 마음에 예수님이 태어날 것입니다. พระเยซูจะทรงกำเนิดในจิตใจของทุก 여러분은 ท่าน 부자가 될 것입니다. ทุกท่านจะกลายเป็นคนร่ำรวย 여러분은 더 이상 작은 사람이 아닙니다. ทุกท่านจะไม่ใช่คนที่เล็กน้อยอีกต่อไป 여러분은 진짜 이제 유명한 사람이 됐습니다. ทุกท่านเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้ว 그 마음을 전하는데요. ก็ผมเนี่ยได้ส่งต่อจิตใจนี้ครับ 너무 행복한 거예요. แล้วผมมีความสุขมาก 주위를 보면은 진짜 가난하고 어렵게 사는 사람들인데 จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าดูรอบข้างเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแล้วก็ยากจน 이제 이 마음에 예수님이 태어나면 แต่ถ้าเกิดว่าในใจนี้พระเยซูได้ทรงกำเนิด 그 두려움, 염려, 슬픔이 다 사라질 거예요. ไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือกังวลก็จะหายไป 그리고 예수님이 그분들을 지배하는 거예요. และพระเยซูเนี่ยจะเป็นคนปกครองพวกเขา 그러면 어떤 문제가 생겨도 แล้วต่อให้เกิดปัญ 예수님이 หาอะไร 대신 싸워주니까 และพระเยซูก็จะสู้แทน 모든 것이 해결되는 거예요. ทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ครับ 예수님이 해결을 못할 문제가 어디가 있겠습니까? ปัญหาที่พระเยซูจะไม่สามารถแก้ไขได้อยู่ที่ไหนล่ะครับ 그런 예수님과 내가 하나가 돼서 내가 살아가는 건 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณที่ผมได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับพระเยซูแบบ 왜 เป็น 제가 หนึ่งเดียว 이렇게 กัน 말할 수 있습니까? ทำไมผมสามารถพูดแบบนี้ได้ครับ 저도 내가 예수님을 안 만났으면 เพราะว่าผมเองถ้าไม่ได้พบกับพ 아까 ระเยซู 그런 집에 살다가 그냥 그렇게 죽고 사라져야 되는 거예요. ผมเองก็คงจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแบบนั้น แล้วก็ตายสุดท้ายก็หายไป 그냥 쓰레기처럼 그냥 사라져야 되는 거예요. มันจะหายไปเหมือนกับเป็นขยะ 아무 가치 없는 사람입니다. กลายเป็นคนที่ไม่มีค่าอะไร 근데 이제는 너는 이제 작지 않다. ตอนนี้เธอไม่ได้เล็กน้อยอีกต่อไป 왜? ทำไมครับ 내 안에 예수 그리스도가 태어나 있기 때문에 เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงกำเนิดในตัวเรา 예수님이 나의 모든 것을 해결해 주신다. พระเยซูเนี่ยจะทรงแก้ไขทุกอย่างให้กับเรา 그 하나님이 내 마음에 탁 태어나니까 เมื่อพระเจ้าได้กำเนิดมีเกิดขึ้นมาในใจผมแบบนี้ 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณมากครับ 하여튼 제가 금요일 날 거기서 그 말씀을 전하고 เมื่อวันศุกร์ผมก็ได้สอนพระคำนี้ครับ 이제 토요일 날 오긴 오야 되는데 แล้ว 돌아와야 되는데 แล้ววันเสาร์ผมก็จะต้องกลับมา 찜집사님이 벌써 7, 8년 됐나? อย่างเมื่อน่าจะประมาณ18 ปีที่แล้ว 아니야 10배PT가 아니고 7, 8년이 ประมาณ 됐나? 7 หรือ 8 ปีที่แล้วค 그 รับ 나차부리 땅 산 지 몇 년 됐어요? ซื้อพระบองประจิมซื้อที่ราชบุรีได้กี่ปีแล้วครับ 빼삐에 8년 전부터 ก็คือตั้ง 8 ปีที่แล้วครับ 나차부리에 수원풍 가까이 땅을 샀다고. ก็คือซื้อที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกับสวนพึ่ง 아다부를 한번 보러 가자고 했는데 ก็ได้ชวนผมว่าให้ไปดูที่ 내가 못 갔어요. ผมก็ไม่ได้ไปครับ 근데 이제 갑자기 이제 거기가 생각나가지고 แล้วผมก็นึกถึงที่ตรงนั้น 수원풍에서 이제 돌아오는 길에 거기 들리면 되겠더라고. ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทางกลับจากสวนพึ่งเดี๋ยวเราไปแวะดูที่นั่นดีกว่า 그 티딘이 한 40나이예요. ที่ดินก็ประมาณ40 ไร่
그래 이제 거기를 이제 어저께는 갔는데 เมื่อวานผมก็ไปมาครับ 그 장로님 옆에 땅 보니까 แล้วพอดูที่ดินที่อยู่ข้าง 막 잔디가 막 이렇게 소들이 있고 야 농장 같아요. 너무 이렇게 아름다워요. ๆก็คือดูสวยงามมากเลยครับเหมือนกับเป็นฟาร์มมันมีหญ้ามันมีเหมือนเป็นสัตว์อยู่ตรงนั้น 야 이거 골프장 하면 좋겠다. ผมก็เลยคิดว่าทำเป็นสวนเป็นลานกอล์ฟก็คงจะดี 오 너무 막이 좀 아름다워요. เพราะว่ามันงดงามมากเลยครับ 근데 그 옆에 แต่ว่าข้าง 그 땅이 찜장로님 땅이래. ๆแต่กลายเป็นว่าที่ข้างๆอันนั้นเนี่ยเป็นของเขาแต่ที่ข้างๆเนี่ยเป็นของผู้ปกครองประจิมนะครับ 아니 옆에는 잔디가 이렇게 풀이 잘 자라고 예쁜데 ที่ข้างๆเนี่ยโอ้โหหญ้าสวยมากเลย 근데 찜장로님 딱 땅에 들어갔는데 แต่พอไปที่ดินของผู้ปกครองประจิ 아니 ม 산도 아닌데 ไม่ใช่ภูเขานะครับ 대나무를 다 심어놔가지고 แต่ว่ามีต้นไผ่ 지저분한 거예요. ก็คือดูรกมากเลยครับ 아 왜 땅이 이렇게 지저분해? ผมก็เลยถามทำไมที่ดิน 아, มันรก 7, จัง 8년부터 가꾸기는 가꾼다고 뭐 한다고 했는데 ในก่อนหน้านี้บอกว่ามีการตกแต่งอะไรมาตั้งหลายปีที่แล้ว 아니 근데 그 이제 찜장로님 자 왼 들어가면 이제 왼쪽에는 진짜 막 푸른 초장처럼 아주 예쁜 아까 얘기한 골프장 해도 될 만큼 예쁜 땅이 있었어요. ก็คืออย่างที่ผมอธิบายเขาก็คือถ้าเป็นเข้าไปที่ดินของผู้ปกครองประจิมเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีอีกที่หนึ่งที่มันสวยเหมือนกับทำสนามกอล์ฟได้เลย 가운데가 이제 찜장로님 땅이고 แต่ว่าตรงที่ตรงกลางตรงนั้นนะครับก็จะเป็นที่ดินของ 옆에를 보니까 ผู้ปกครองประจิมแล้วพอดูข้าง 야, 똠 투리안이 아주 잘 컸는 거라. ๆแล้วก็มันมีต้นทุเรียนด้วยครับที่โตขึ้นมา 야, 여기도 아름다운데. ผมก็มองว่าตรงนี้สวย 오른쪽 왼쪽은 다 아름다운데. คือที่ไม่ว่าจะที่ซ้ายหรือที่ขวาสวยหมด 이 เลยครับ 가운데만 제일 막 이상한 땅이 되는 거예요. คือมันมีที่ดินผู้ปกครองประจิมตรงกลางเนี่ยแหละครับที่กลายเป็นที่แปลก 이게 뭐야? ๆผมว่าถามนี่มันอะไร 아니 이렇게 좋은 땅을 갖다가 7년 동안 뭘 한 거야? ผมก็ถามว่าตลอด7ปีเนี่ยเอาที่ดินที่ดีนี่มาทำอะไรเป็นแบบนี้ 와 이제 그 안에 들어가니까 พอเข้าไปข้างใน 여기 남캠 아니 남 아니 페플러 갑자기 남펫 남펫 그 엄마 아빠 거기서 관리하고 있는 거라. ก็คือจะมีพอเข้าไปที่ดินนั้นก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ของน้ำเพชรอยู่ที่นั่น 근데 거기도 보니까 아까 처음 집 못지않게 끄라텀처럼 이렇게 지어놓고 사는 거예요. ก็คือก็จะอยู่คล้ายๆบ้านที่เป็นกระท่อมคล้ายๆกับภาพที่ผมได้ให้ดูครับ 아, 근데 거기 할머니가 누워 계시는데 แล้วก็มีคุณยายนอนอยู่ 어떻게 보면 좀 뭐라고 할까요? 불쌍하다고 할까? ก็รู้สึกน่าสงสาร 할머니가 거기 누워 계시죠. แล้วคุณยายก็จะนอนอยู่ตรงนั้น 주위에는 이렇게 옆에 땅들은 다 잘 가꿔져 있는데 คืออย่างที่ดินสองที่ข้างๆเนี่ยเขาก็ตกแต่งเอาไว้อย่างดีมากเลยครับ 근데 가운데만 막 너무 이 좀 땅 같지 않은 거예요. ก็คืออย่างที่ดินตรงกลางเนี่ยมันดูไม่เป็นที่ดินเลยครับ 집도 너무 허름한 거예요. บ้านก็ดูซอมซ่อไป 그리고 이제 한바퀴 뺑 돌고 ผมก็ไปเดินดูรอบหนึ่งครับ 그래서 제가 이제 찜자분이 만들어놓은 조그마한 집에 이제 거기 앉아 있는데 แล้วผมก็ไปนั่งที่บ้านเล็กๆ ที่ผู้ปกครองประจิมได้สร้างเอาไว้ 그 남편 엄마가 와가지고 คุณแม่ของน้องน้ำเพชรก็มาครับ 목사님 너무 여기 오셔서 반가웠고 감사합니다. ก็รู้สึกมาบอกกับผมว่ายินดีที่อาจารย์มาที่นี่ 근데 그 언제 가실 겁니까? แต่ถามว่าแล้วอาจารย์ไปเมื่อไหร่เหรอคะ 그냥 가실 겁니까? จะไปเฉยๆหรอหรือว่ายังไง 그러면서 나한테 뭐라고 하냐? แล้วก็ได้พูดว่า 목사님 여기까지 오셨는데 อาจารย์มาถึงที่นี่ 말씀 한번 전해주고 가시죠. ก็ช่วยสอนพระคำก่อนแล้วค่อยไปได้ไหมคะ 나는 남편 엄마를 처음 만난 거예요. ผมเนี่ยได้เจอกับคุณแม่ของน้องน้ำเพชรครั้งแรกครับ 남편처럼 막 덩치가 크더라고. ก็คือตัวใหญ่เท่าน้ำเพชรเลย 그러면서 뭐라고 하냐면 แล้วก็ได้พูดแบบนี้ครับ 목사님 말씀 꼭 전해주십시오. ก็คืออาจารย์ช่วยสอนพระคำก่อนได้ไหมคะ 내가 또 앉았어. แล้วผมก็นั่งลง 뭘 전했겠습니까? แล้วจะสอนพระคำอะไรครับ 로마서 아니 아까 마태복음 2장 ก็ได้สอนในพระคำแมทธิวบทที่ 6절을 읽었어. 2แล้วก็ได้อ่านข้อที่6ครับ
지금 남편 집이 진짜 지금 허름한데 จริงๆ ตอนนี้บ้านของน้ำเพชรเนี่ยอาจจะดูสมซ่อ 이게 땅도 다 허름한데 และที่ดินก็ดูสมซ่อ 지금까지는 찜 장놈이 이렇게 둘레해가지고 이런데 ก็คือตอนเนี้ยผู้ปกครองประจิมดูแลก็เลยเป็นแบบนี้ 이제 지금부터 ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป 예수님이 둘레하면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูเป็นคนดูแล 이렇게 안 될 겁니다. ที่ดินจะไม่เป็นแบบนี้ 그리고 지금까지는 엄마 아빠가 주인이 돼가지고 이렇게 살아가지고 이런데 เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยกลายเป็นเจ้าของแล้วก็ดูแลก็เลยกลายเป็นแบบนี้ 예수님이 마음에 태어나고 ถ้าเกิดพระเยซูได้ทรงกำเนิดในหัว 예수님이 ใจ 주관하면 และเป็นคนที่ดูแล 이제 유명한 사람이 될 것입니다. ก็จะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง 이제 진짜 부자가 될 것입니다. ก็จะกลายเป็นคนร่ำรวย 지금까지는 왜 가난하게 살아야 됩니까? จนถึงตอนนี้ทำไมถึงใช้ชีวิตที่ยากจน 예수님이 안 태어나는 거예요. เพราะว่าพระเยซูยังไม่ทรง 아니 กำเนิ 그 ด 찜지사님 땅도 70다이가 되는데 อย่างที่ดินของผู้ปกครองประจิมเนี่ยก็40ไร่ครับ 제가 몇 번 그랬거든요. ผมก็พูดหลายครั้งครับ 아니 거기다가 대나무 심는다고 하길래 เขาบอกว่าเขาจะปลูกต้น 아니 ไผ่ 무슨 대나무를 심느냐고 ผมก็ถามจะปลูกทำไมไผ่ 대나무 심지 말라고 อย่าปลูกต้นไผ่ 내가 몇 번 말했는데 ผมพูดหลายครั้งมาก 내 말을 안 들어요. แต่ไม่ฟังผม 왜? ทำไมครับ 네 옷과 찬이에요. เพราะว่าเหนือกว่าผม 그러니까 땅이 자꾸 황폐해지는 거예요. ก็เลยทำให้ตอนนี้ที่ดินมันก็เลยเสียไป 예수님이 그 속에 주인이 되고 ถ้าเกิดพระเยซูได้เข้าไปเป็นเจ้านาย 예수님이 다스리면 และพระเยซูเป็นคนปกครอง 이렇게 안 될 거라고. จะไม่เป็นแบบนี้ 우리 삶도 그렇습니다. ชีวิตของเราเองก็เช่นกัน 왜 이렇게 허름하고 어렵게 세상을 살아야 됩니까? ทำไมชีวิตของเรามันต้องซมซ่อนและใช้ชีวิตอย่างยากลำบากค 내가 รับ 주인이 돼서 그래요. เพราะว่าเราเป็นเจ้านายครับ 내가 가난을 물리치려고 เราพ 하니까 ยายามจะขับไล่ความยากจน 안 물러나는 ค 거예요. วามยากจนก็เลยไม่หายไปครับ 가난이 나보다도 힘이 세요. เพราะว่าความยากจนเนี่ยมีแรงเยอะกว่าเรา 욕망이 나보다도 힘이 세요. ความโลภมีแรงเยอะกว่าเรา 안 물러나가요. ก็เลยไม่ออกไปครับ 언제 그게 다 물러갑니까? แล้วมันจะถูกไล่ออกไปเมื่อไหร่ครั 예수님이 บ 태어나면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูทรงกำเนิด 예수님은 빛이에요. พระเยซูเนี่ยเป็นแสงสว่าง 빛은 어둠을 이길 수 있어요. แสงสว่างเอาชนะความมืดได้ครับ 예수님은 슬픔을 이길 수 있어요. พระเยซูสามารถเอาชนะความเศร้าได้ 두려움을 이길 수 있어요. เอาชนะความกลัวได้ 예수님이 우리 마음에 태어나면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูทรงกำเนิดในใจของ 그 เรา 모든 것들이 떠나고 ทุกอย่างจะจากไป 우리 마음에 평안과 기쁨이 가득할 것입니다. จะมีแต่สันติสุขและความยินดีเต็มไปในใจของเรา 제가 이렇게 수원풍을 갔다 오는데 ผมเนี่ยได้ไปสวนพึ่งกลับมาค 막 รับ 소망이 생기는 거예요. ผมมีความหวังมาก 아, 내가 지금까지 거기 별로 관심이 없었는데 ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้สนใจที่นั่ 수원풍에 น 대해서 관심이 없었는데 ไม่ได้สนใจที่สวนพึ่ง 아, 갔다 오고 พอ 나니까 กลับมาครั้งนี้ครับ 내가 기도가 되어지고 ผมรู้สึกว่ามันอธิษฐาน 소망이 생겨지고 และมีความหวัง 아, 기쁨이 생겨지는 거예요. แล้วก็มีความยินดีเกิดขึ้นครับ 지금까지 여러분들이 왜 슬픔과 절망 속에 세상을 살아야 됩니까? ทำไมจนถึงตอนนี้ทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในความเศร้าครับ 여러분이 주인이 돼가지고 เพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นเจ้านาย 여러분이 가난을 물리치려고 하니까 และทุกคนอยากจะไล่ความยากจน 가난이 ไป 안 물러갑니다. ความยากจนก็ไม่จากไปครับ 여러분 마음에 욕망이 ใน 있는데 ใจมีความโลภ 여러분이 욕망과 싸워가지고 จะสู้กับความโลภ 이길 นั้น 수가 없어요. เราไม่สามารถเอาชนะได้ครับ 오히려 여러분이 더 악한 사람이 되는 거예요. กลายเป็นว่าเราจะกลายเป็นคนที่ชั่วร้ายหนักกว่า 그래서 เดิม 여러분의 옷은 다 피로 물들어 버렸어요. ทำให้เสื้อผ้าของทุกคนก็คือเปื้อนเลือดไปทั้งหมด 그 옷을 다 태워버리고 เสื้อนั้นก็ถูกเผาไป 의의 옷을 입혀주는 거예요. และได้ใส่เสื้อของคนชอบธรรม 거룩한 옷을 입혀주는 거예요. ได้ใส่เสื้อแห่งความบริสุทธิ์ 우리를 하나님이 의롭게 만들어 놓은 거예요. พระเจ้าได้ทำให้เราชอบธรรมครับ 그걸 믿는 믿음으로 살면 ถ้าใช้ชีวิตด้วยความเชื่อนี้ 그 모든 슬픔, 절망이 다 떠나갈 것입니다. ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าหรือความสิ้นหวังจะหายไปทั้งหมด 제가 하여튼 이렇게 이 수원풍을 갔다 오면서 ตอนนี้ผมกลับมาจากสวนพึ่ง 제 마음의 기쁨이 막 커지는 거예요. ความยินดีในใจของผมเนี่ยมันใหญ่โตขึ้น 소망이 ครับ 커지는 거예요. ความหวังมันใหญ่โตขึ้น 내가 실제로 그런 데를 안 가봐서 사람들하고 정확히 얘기를 안 해봤을 때는 ตอนที่ผมไม่ได้ไปในที่แบบนั้นได้ไปพูดคุยกับผู้คน 그곳의 사람들이 막 그 가난에서 막 거덕이면서 어떻게 이겨나갈 줄을 모르는 거예요. ก็คือผู้คนก็ไม่รู้ว่าจะออกมาจากความยากจนนั้นยังไง 그러나 내가 하나님 말씀을 믿는 믿음으로 แต่ด้วยความเชื่อในพระค
소망을 가지고 나가면 และมีความหวังและออกไป 하나님이 그 어둠을 다 물리쳐 주실 것입니다. พระเจ้าเนี่ยก็จะไล่ความมืดนั้นออก 그 ไปทั้งหม 가난을 ด 다 물리쳐 주실 것입니다. แล้วก็จะไล่ความยากจนออกไปทั้งหมด 그러면서 진짜 우리가 이제는 적은 자가 아니다. ตอนนี้เราไม่ใช่คนที่เล็กน้อย 이제 우리는 유명한 사람이 됐다. เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้ว 우리를 통해서 하나님이 이 태국을 바꾸어 나가고 계신다. พระเจ้าเนี่ยได้เปลี่ยนประเทศไทยผ่านทางพวกเรา 그런 소망이 내 마음에 가득하게 되었습니다. ทำให้ความหวังนี้ได้เต็มไปในใจของผมครับ 오늘 여기까지만 วันนี้ก็ 하겠습니다. จะขอพูดเพียงเท่านี้นะครับ 또 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 우리는 진짜 못나고 더러운 자들이었습니다. จริงแล้วพวกเราเป็นคนที่เป็นคนที่สกปรกและชั่วร้ายครับ 누가 우리를 알아주겠습니까? จะมีใครมาได้รู้จักกับพว 아무도 กเรา 우리를 기억하지 못합니다. ไม่มีใครจำพวกเราได้ด้วย 그냥 ซ้ำ 우리는 그렇게 사라져 버릴 수밖에 없는 존재입니다. จริงๆแล้วเราจะต้องเป็นคนที่มันได้แต่หายไปครับ 베들레헴이라는 마을도 조그마한 마을이었습니다. เบธเลเฮมจริงๆแล้วเป็นหมู่บ้านที่มันเล็กครับ 그러나 예수님이 태어난 그때부터 แต่ตั้งแต่ตอนที่พระเยซูได้ทรงกำเนิด 이제 적은 마을이 아니었습니다. ก็จะไม่ใช่หมู่บ้านที่เล็กน้อยอีกต่อ 우리 ไป 마음도 그렇습니다. จิตใจของพวกเราเองก็เช่นกัน 내가 예수님이 내 마음에 태어난 그때부터 ตั้งแต่ตอนที่พระเยซูทรงกำเนิดในใจ 나는 ของเรา 이제 더럽고 악한 사람이 아니었습니다. เราจะไม่ใช่คนที่สกปรกและชั่วร้ายอีกต่อไป 나는 이제 의로운 사람이었습니다. เราจะกลายเป็นคนที่ชอบธรรมครับ 나는 이제 유명한 사람이 됐습니다. ก็จะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง 내 마음에 슬픔이 다 사라지고 ความเศร้าในใจได้หายไปทั้งหมด 기쁨이 가득합니다. แล้วก็ความสุขเนี่ยเต็มในใจ 소망이 가득합니다. ความหวังเต็มในใจ 제가 이번 주에는 수원풍을 갔다 왔습니다. อาทิตย์นี้ผมได้กลับไปที่สวนพึ่งกลับมาครับ 거기에 진짜 미얀마에서 넘어와서 어렵게 사는 사람들이 많습니다. ก็มีคนมากมายที่ข้ามมาจากพม่ามาใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก 진짜 집도 없이 어렵게 살고 있는 사람이 많은데 เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากโดยที่ไม่ได้มีบ้านด้วยซ้ 이제 그곳에 교회가 세워지면 ำถ้าเกิดว่าที่นั่นเองมีโบสถ์ได้ก่อสร้าง 그들이 ขึ้น 진짜 가난이 다 떠나가고 ความยากจนจะได้จากพวกเขาไป 부유하게 살면서 และได้ใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ 하나님을 찬양할 것입니다. แล้วก็จะสรรเสริญพระเจ้า 우리가 ครับ 그런 소망을 가지고 พวกเราได้มีความหวังแบบนี้ 복음을 전하면 และสอนข่าวประเสริฐ 하나님이 놀랍게 우리 속에 일할 걸 믿습니다. และเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะทำงานในพวกเราอย่างมหัศจรรย์ 하나님 우리에게 이런 시간을 주시고 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้ช่วงเวลาและพระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน